สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับวันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์คือวันอาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชมแน่นอนศุกร์สุดท้ายแบบนี้เราคงจะต้องถกกันต่อในเรื่องของการเมือง3มุมมองด้วยกันกับแขกรับเชิญของผม3ท่านอย่างนี้ฮะภายใน24ชั่วโมงที่ผ่านมามีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นและทำให้เราคิดว่าเฮ้ยอีหยังวะเนี่ยนะฮะอันแรกก่อนเลยนะครับเป็นศึกท่าเต้นนะฮะระหว่างอาจารย์เจตกับคุณวิโรจน์นี่ก็เป็นศึกนะสุดท้ายเนี่ยมันผิดลิขสิทธิ์เหรอคุณมาขโมยลิขสิทธิ์การในท่าเต้นเหรออันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับรวมถึงที่ขอนแก่นนะมีคลิปที่เขาบอกว่ายัดเงิน 1,000 บาทเพื่อที่จะให้กาเบอร์2นอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีกรณีของคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะที่ไปท้าเลขากกตนะครับท้าตีท้าต่อยนะฮะคุณผู้ชมครับและยังมีนะฮะถ้าคืนนี้มีใครมายัดเงิน 1,000 บาทให้กับคุณแล้วบอกให้คุณกาเบอร์นู้นเบอร์นี้เบอร์นั้นคุณจะรับหรือไม่เพราะทางธรรมก็มีนะแนวคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าการรับเงินรับสินบนมาแล้วไปทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้อยากจะทำแต่ไปฝืนทำเพราะว่าเรารับเงินเขามาแล้วแบบนี้มันผิดหรือไม่วันนี้หลากหลายมุมมองครับท่านแรกก่อนท่านเป็นตำรวจและตำรวจท่านนี้นะครับบอกว่าอยากจะพูดเหลือเกินเพราะอนาคตของชาติท่านนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านกำกับดูแลตำรวจนะฮะอาชีพตำรวจจะดีขึ้นหรือไม่จะกินดีอยู่ดีขึ้นหรือไม่คุยกับอาจารย์ท่านนี้นะฮะแน่นอนครับอาจารย์ประจำคณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับท่านพันตำรวจโทดร.ธนันวัฒน์ธีรพัชยากุลหรือว่าอาจารย์ช้างครับสวัสดีครับอาจารย์ช้างครับสวัสดีครับมุมการเมืองคุณผู้ชมผมบอกนะฮะตั้งใจฟังอาจารย์ท่านนี้ให้ดีนะครับรวมถึงเรื่องของชายแดนอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้เองมั้งมีข่าวแว่วๆว่ามีเหตุการณ์เหมือนจะปะทุขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมครับที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพราะจริงๆอาจารย์ท่านนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรวิชิตบุญโปร่งนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณดินครับส่วนท่านสุดท้ายคุณผู้ชมผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์มาในรายการแล้วนะครับและจริงๆอาจารย์พูดหลายๆประเด็นนะครับนะที่ทำให้คุณผู้ชมได้คิดนะฮะแต่มี1ประเด็นที่อาจารย์พูดมาแล้วตอนนี้นะครับแค่ใน TikTok นะแค่ใน TikTok เนี่ยยอดวิวนะครับภายใน24ชั่วโมงเนี่ยปาไปกว่า5 ล้านวิวแล้วนะฮะเป็นประเด็นที่อาจารย์พูดเกี่ยวกับกรณีของคุณอนุทินนะที่เหมือนไปพูดจะอัญเชิญวิญญาณของท่านบรรหารลงถ้วยอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ทางด้านของคุณท็อปลูกชายของท่านบรรหารเองนะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรียนเชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะประเด็นแรกมันเป็นประเด็นที่หลายคนก็อีหยังวะนะฮะทั้ง3ท่านก็คือประเด็นเมื่ออาจารย์เจตนะอาจารย์เจต โทนวนิกนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักชาติออกมาอัดคลิปมาซัดคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรโดยตรงเลยนะครับของพรรคประชาชนนะฮะบอกว่าเนี่ยมาก๊อปปี้ท่าเต้นของเราได้อย่างไรและพูดด้วยนะว่าใครๆก็รู้กันว่าทั่วโลกนะฮะว่าท่าเต้นนี้เป็นท่าเต้นของพรรครักชาติฟังเสียงอาจารย์เจตนะครับวันนี้เนี่ยคุณด้อยค่าทุกสิ่งตัวแทนคุณบอกว่ามีตัวตนไม่เต้นไม่รำแต่คุณลอกเลียนแบบการเต้นของพรรครักชาติใครๆก็รู้กันทั่วโลกมันคือการเต้นของพรรครักชาติคุณคิดจะอาสาไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัติกฎหมายง่ายๆคุณยังไม่รู้เลยคุณรู้ไหมว่าการเต้นเป็นนาฏกรรมมันเป็นลิขสิทธิ์ของพวกเรา5 คนของพรรครักชาติแล้วมันก็มีสิทธิของนักแสดงของพวกเรา5 คนด้วยคุณกำลังละเมิดต่อกฎหมายบรรดาน้องๆคนทั้งหลายที่ทำ cover ด้วยเจตนาดีเราไม่ว่าอะไรหรอกครับแต่พวกคุณพรรคประชาชนพวกด้อมส้มคุณทำด้วยเจตนาดีจริงเหรอคุณตั้งใจจะตัดกระแสพวกเราพรรคใหญ่โตโอฬารของพวกคุณคุยไปทั่วโลกเดินทางกันไปถึงต่างประเทศเอาเงินที่ไหนมาคุณกลับจะตัดกระแสพวกเราด้วยวิธีนี้แบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลเอาด้วยโกงเหรอครับเกิดคำถามเหมือนกันนะฮะไม่แน่ใจว่าทั้ง3ท่านคิดเห็นอย่างไรท่าเต้นมันเป็นลิขสิทธิ์ได้ด้วยหรือไม่อันนั้นคือเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับแต่แน่นอนเอามุมของ
นักวิเคราะห์การเมืองก่อนนะฮะถ้ามองในเรื่องเนี้ยผมว่ามันมีนัยทางการเมืองแฝงอยู่หรือเปล่าในสิ่งที่อาจารย์เจตพูดหวังผลอะไรหรือเปล่าในการออกมาพูดแบบนี้ คุณทินเชิญผมมาออกมาถามเรื่องพวกนี้เหรอ หนึ่งในหลาย ๆ เรื่องอาจารย์ เอา ผมอย่างงี้ฮะว่า ผมเข้าใจว่าอาจารย์เจตการขึ้นเกมเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย ครับ เป้าประสงค์ของท่านก็คือแน่นอนครับว่าประชาดะกับพรรคประชาชนมาตลอดใน ครับ หลายมิติ อันนี้ ครับ คงไม่คงลงลึกแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าพูดอย่างแฟร์ๆนะเรื่องช่วงท่าหรือการลีลาการเต้นเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์เจตต้องเข้าใจว่าทำพวกการเต้นแบบ cover ผมก็ cover มันไม่มีลิขสิทธิ์ผมก็บอกว่าเนี่ยผมเต้นตาม MC Hammer อ่ะคุณทันไหม MC Hammer ทันนะ นั่นนะใช่ไหมครับ วันนี้ละไอซ์ด้วยช่วงนั้นนะ โอเคครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนั้นมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์คือเพราะว่าการเต้นท่วงท่าไล่ลำเนี่ยมันเป็นสากลที่สุด ครับ ถ้ามองกันจริงๆนะในทางการเมืองคุณก็ต้องเปิดใจนะถ้าวกเข้ามาในวงการเมืองว่าการจะเต้นแน่นอนอาจจะมองว่าในลักษณะที่ว่าเป็นการแซะการประชดประชันท่วงท่าว่าเลียนแบบหรือการไปสื่อไปถึงมันเป็นไปได้ถ้าจะตีความไปอย่างนั้นนะครับแต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์เจตที่ผมรู้จักมักคุ้นกันจริงด้วยกันเนี่ยหลายเวทีก็มารายการคุณหลายรอบไปแล้วผมคิดว่าด้วยความที่ว่าการต่อสู้ของพรรคเล็กต้องอยู่ในพื้นที่ของสื่อให้มากที่สุดอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นเรื่องก็ต้องทำให้เป็นเรื่องอะไรที่ดูมันไม่ค่อยเป็นสาระแต่ก็ทำให้มันมีสาระขึ้นมานะครับดังนั้นเพราะว่าความที่เป็นพรรคที่เล็กมาก ครับ ๆต้องยอมรับนะว่าโอกาสพรรครักชาติเนี่ยการช่วงชิงฐานเสียงมันอยู่ในระดับในถ้าเส้นมาตรฐานโอกาสจะได้เก้าอี้ก็อยู่พรรคระดับเล็ก ๆ ด้วยกัน ครับ นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าเป็นไปได้อย่างดีๆมากๆเนี่ยก็ไม่อยากจะไปบอกตัวเลขเท่าไหร่แต่ว่า ครับ อย่างคุณชัยวุฒิที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็อาจจะได้กลับมาในสภา เพราะ ครับ บทบาทหรือการครอบครองพื้นที่สื่อที่สามารถแบ่งปันได้มาถึงรักชาติมาถึงอาจารย์เจตโดยการทำกิจกรรมนะตั้งผมติดตามแกทั้งท่าเต้นที่ท่าแพละ ฮะ นะทั้งแท่เกาหลังแถวสยามสแควร์จนกระทั่งเชิดมังกรเห็นไหม ลำดาบ ลำดาบที่หน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ครับ เห็นไหมพักเล็กๆ ก็ไม่เล็กนะขนาดผมยังจำได้เลยว่าแกไปไหน เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองครับ เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง คงมองเป็นอย่างนั้นไป เป็นอย่างนั้นไป แต่ถามว่า ฮะ มีสาระอะไรไหมต้องยอมรับว่าไม่มีสาระอะไรเลย แต่ได้พื้น แต่ได้ ที่ วิธี สื่อ สื่อ เพราะว่า เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้วินาทีนี้คนเสพข้อมูลข่าวสารล้นเกิน ข่าวเช้าข่าวเทาข่าวสาดโครนกัน มันล้น เพราะว่าตอนเนี้ยความนิ่งของผู้คนน่ะได้ตัดสินใจแล้ว ครับ คือกะคิดว่าจะพลิกผัน 48 ชั่วโมงสุดท้าย 24 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อน ครับ ผมคิดว่าเพราะคนได้ข้อมูลมาอย่างต่อเนื่องและสิ่งสำคัญที่สุด จะตัดสินกันด้วยดิจิตอลฟุตปรินท์ของตัวบุคคลหรือพรรคการเมืองแต่ละพรรคดังนั้นอาจจะไม่มีผลอะไรต่อให้มีเฉาอื้ออึงไปกว่านี้เราก็มานั่งไม่สามารถเรียงลำดับว่าใครหนักหนากว่ากัน เพราะมัน ครับ ก็เราก็เห็นกันโดนทั่ว เยอะไปหมด ๆครับ อ่ะอาจารย์เบียร์ครับ แต่ถ้าในมุมของธรรมในทางธรรมอะนะฮะเอาเป็นว่าระดับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะมาตำหนิผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ อันดับที่ 99 เลยนะครับ ถ้าเราตัดเรื่องของเทคนิคการเมืองออกอย่างที่อาจารย์บรรวิชิตได้วิเคราะห์แล้วเนี่ยทางธรรมนี่คือมันสะท้อนอะไรบ้างไหมครับ มันก็ต้องดูเนอะอย่างบางทีการใช้วาจาอย่างพระพุทธเจ้าให้เรารู้จักสำรวมวาจา ครับ หนึ่งในนั้นคือการพูดเพ้อเจ้อเพราะฉะนั้นการพูดเพ้อเจ้อบางทีมันก็อาจจะแบบเข้าข่ายในบริบทบางบริบทที่ว่าไม่มีหาสาระไม่ได้ หาแก่นสารอะไรไม่ได้เลย แต่ก็อย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าให้เข้าช่วงชิงพื้นที่สื่อ ครับ ก็เลยอาจจะอาศัยการช่วงเวลาในการพูดเพ้อเจ้อออกไป ทีนี้วาจาของการพูดเพ้อเจ้อมันมีโทษสิทีเนี้ยโทษของการพูดเพ้อเจ้อคือมันไม่มีใครน่าเชื่อถือไงคนจะขาดความน่าเชื่อถือในคำพูดของบุคคลคนนั้นเพราะฉะนั้นบางทีการเข้าชิงพื้นที่สื่อก็จริงอย่างเงี้ยแต่มันต้องดูบริบทด้วยว่าไอ้สิ่งที่พูดออกไปอ่ะมันจะทำให้ตัวเองดูด้อยค่าตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า หรือจะขาดความน่าเชื่อถือมากไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยจากบางทีเนี่ยคนที่เขาเคยอาจจะมองนโยบายอะไรแบบมันน่าสนใจ แต่พอเวลาไปติอะไรในเรื่องที่ไม่ควรจะติไปพูดในเรื่องที่ไม่ควรไปพูด ไม่เป็นประโยชน์ไม่ประกอบด้วยสาระไม่เป็นอัตเป็นธรรมสุดท้ายแล้วคนที่เคยชอบอยู่มันจะถอนหลังกลับเลยก็ได้ เพราะมันจะเริ่มดูแบบไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองไม่ได้เกี่ยวกับนโยบาย ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมันค่อนแขวกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเวลาการที่หิวกระหายต่อการชิงพื้นที่สื่อมากเกินไป บางทีก็มีโทษนะอย่างที่อาจารย์เห็นคุณเต้อย่างเงี้ยบางทีแบบเข้าช่วงชิงพื้นที่สื่อมากเกินไป
บางทีเข้าใจว่ามันอาจจะดูตลกดูอะไรแต่บางทีมันขาดความน่าเชื่อถือเพราะนั้นบางทีอาจจะไม่ได้ในกลุ่มคนที่เขาต้องการจะเลือกเข้าไปเป็นผู้แทนจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีโทษตัวนี้ได้เพราะนั้นอาจารย์มองในมุมของโทษที่จะเกิดขึ้นมากกว่าเพราะนั้นสุดท้ายแล้วบางทีนักการเมืองเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องมองเห็นโทษของตัวเองด้วยว่าโทษอะไรที่จะเกิดขึ้นส่งผลกับตนเองและพรรคการเมืองเพราะคำว่าพรรคการเมืองไม่ได้มีแค่ตนเองคนเดียวนะมันหมายถึงลูกพรรคอีกหลายคนที่เขาอยากจะเข้าไปนั่งในสภาแต่บางทีการที่ตัวเองเป็นคนเดียวเป็นตัวแทนออกมาแล้วพูดจนทำให้เกิดการเขาเรียกว่าด้อยค่าตัวเองไปจากการเพ้อเจ้อของตัวเองมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสียในพรรคการเมืองนั้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาให้แยบคาย แต่ผมเชื่อว่าน่าจะผ่านการกระบวนการคิดมาแล้วไม่ใช่แค่อาจารย์เจตคนเดียวนะฮะน่าจะมีทั้งกุญซือมีทั้งทีมผ่านกระบวนการการคิดมาแล้วอาจารย์เบียร์นึกออกไหม ก็ถ้าคิดแบบนั้นก็คิดไปก็ไปรับผลจากการกระทำของตนเองเพราะฉะนั้นทุกความคิดมันมีราคาที่ต้องจ่าย ทุกการกระทำมันมีผลของการกระทำที่ต้องรับไงเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมองเห็นโทษมากเพียงพอเขาก็จะตัดสินใจว่าควรแก่การทำหรือไม่ควรแก่การทำเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นโทษเขารู้สึกว่าโทษมันน้อยไม่ได้มีอะไร ขอแค่ได้กระแสไป แล้วไม่สนใจจะได้หรือไม่ได้จะเลือกหรือไม่เลือกแต่ขอให้ชิงพื้นที่สื่อไว้ก่อนก็ถ้าเขาว่าเขายอมรับโทษจากการกระทำนี้ได้ก็โอเคก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะสุดท้ายแล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของตัวเอง อาจารย์ช้างอยากแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไหมฮะหรือว่าจะอยากไหมฮะแล้วแต่แล้วนะฮะ จริงๆเนี่ยผมบอกตรงว่าวันนี้อึดอัดมากๆ เพราะ ที่มาในสถานการณ์โค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเลือกตั้ง เอ้าเหรอฮะ ก็แน่นอนครับด้วยความเป็นข้าราชการ ครับ นะครับนโยบายคือต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะออกความคิดเห็นในแบบที่เข้าข้างหรือเอ็นเอียงไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้นะครับก็ยังคิดเนี่ย มาในฐานะประชาชนได้ไหมประชาชนคนหนึ่งเพราะทุกคนก็เป็นประชาชนที่ต้องไปเลือกตั้งในวัน ถูก ที่ ต้อง 8 แต่ว่าเราก็ต้องไม่ชี้นำหรือวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เกิดความเอ็นเอียงนะครับว่านโยบายของพรรคนั้นพรรคนี้ดีไม่ดี แต่ผมพูดในกรณีนี้แล้วกันว่าไอ้เรื่องของการที่ทำอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันทำให้คนเนี่ยเกิดการมองเห็นหรือว่าจดจำอย่างผมเองเนี่ยอย่างเช่นทรงผมเนี่ยเกิดพรรคการเมืองไหนนะฮะเสียดายมาออกช้าไปหน่อย ตัดเรียนแบบผม แล้วมันเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาทั้งพรรคนี่ตัดทรงเดียวกันหมดอะไรจะเกิดขึ้นนะมันก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องการไปบริหารประเทศในอนาคตหรอกแต่มันจะทำให้พื้นที่สื่อเนี่ยนะครับเปิดกว้างต้อนรับคนเหล่านี้เพราะความแปลก มองเป็นมุมนั้นว่าคนจะจดจำได้มาก ใช่ ง่ายขึ้น เพราะว่ามันเป็นตรรกะเดียวกันแหละคือทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่าต้องต้องสงสัยและติดตามเพราะบางทีเนี่ยนักการเมืองบางท่านนะครับประชาชนทั่วไประดับรากหญ้าไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ณวันนี้เนี่ยก็พยายามสร้างตัวตน personal branding นะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเขาจดจำเขาเห็นในรูปแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นผมมองว่าเป็นแบบนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ช้างเนี่ยหยิบเอกสารมาบางอย่างมาให้ผมดูด้วยครับแล้วก็มีตัวเลขอยู่บนเอกสารนั้นด้วยซึ่งเอกสารนั้นคุณผู้ชมครับมันมีความสำคัญกับชีวิตอาจารย์ช้างใช่เพราะเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ให้ตอบตอนนี้นะฮะมีความสำคัญกับชีวิตอาจารย์ช้างเพราะว่าอาจารย์ช้างที่มาตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือจริงๆทุกนายกเนี่ยกำกับดูแลตำรวจใช่ถูกต้องไหมครับครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะเอกสารนั้นคืออะไรแล้วทำไมถึงมีความสำคัญอย่างไรและอาจารย์จะสื่ออะไรจากเอกสารฉบับนั้นรอติดตามนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของอาจารย์ช้างต่อที่อาจารย์เบียร์ต่อนิดเดียวฮะอาจารย์เบียร์ฮะตอนนี้มัน5 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ TikTok ของเรานะฮะประเด็นที่อาจารย์เบียร์พูดถึงกรณีวิเคราะห์นะครับประเด็นที่คุณอนุทินนะฮะได้พูดบนเวทีแล้วบอกว่าเนี่ยเชิญวิญญาณของท่านบรรหารนะเข้ามาอยู่ในถ้วยแก้วอะไรแบบนี้นะครับก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์คุณผู้ชมครับแต่ในประเด็นนี้นะฮะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคุณท็อปวราวุธเนี่ยลูกชายของคุณบรรหารนะฮะท่านบรรหารเนี่ยก็บอกว่าอัดอั้นตันใจเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับท่านชี้แจงอย่างไรเดี๋ยวไปฟังท่านนิดหนึ่งครับตอนนี้หน้าบ้านวราวุธโอ้โหเทลานคอนกรีตใหญ่เบ้อเริ่มเลยเอาไว้จอดรถทัวร์นะอีกวันก่อนเนี่ยนายกหนูมาพูดเรื่องอะไรนะไปเชิญดวงวิญญาณในบรรหารลงผีถ้วยแก้วคนก็เอาไปดราม่าด่ากันใหญ่ในสุพรรณเองก็มาว่าแถมมาบอกอีกว่าวราวุธยืนเป็นลูกชายยืนหัวล่ออยู่ได้ยังไงหัวล่อสิก็ฟังอยู่ตั้งแต่แรกว่านายกเขาพูดว่าอะไรถ้าใครไปฟังเนี่ยนะที่นายกท่านพูดเนี่ยท่านพูดว่าวันนั้นที่มาเนี่ยเมื่อวันที่27 ธันวาคมท่านนายกมาถึงปุ๊บสิ่งแรกที่ท่านทำท่านไปไหว้อนุสาวรีย์พ่อบรรหารก่อนไปจุดธูปบอกพ่อบรรหารบอกว่าวันเนี้ยกำลังจะมาเอาวราวุธไปลงสมัครในนามภูมิใจไทยทำตามที่พ่อบรรหารได้สั่งเอาไว้เมื่อหลาย10 ปีที่แล้วก่อนแล้วสิ่งที่ท่านนายกพูดต่อมาก็คือว่าก็คุยกันเรียบร้อยแล้วฉะนั้นวันนี้เนี่ย
การที่สองสีพี่น้องมาอยู่ด้วยกันอนุทินกับวราวุธมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำตามที่พ่อบรรหารได้สั่งเอาไว้ฝากฝังเอาไว้ บอกว่าถ้าพี่ชายได้ดีมาดูแลน้องชายด้วย หรือว่าถ้าน้องชายได้ดีเนี่ยต้องทำงานเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ชายฉะนั้นวันนี้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนี่คือความประสงค์ของพ่อบรรหารแล้วนายกก็บอกก็ทำขนาดนี้แล้วยังจะต้องไปขอนายบรรหารอีกหรือนายบรรหารเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้วจะต้องไปดึงดวงวิญญาณของท่านกลับลงมาจะให้ดึงกลับลงมาใส่ในผีถ้วยแก้วมาบอกเองหรือไงว่าให้หรือไม่ให้นี่นายกเขาพูดอย่างนี้วราวุธถึงได้หัวลอกกากเพราะว่าไอ้คนบางคนมันก็ชอบย้ำโอ้ยนายบรรหารคงจะเสียใจหมดแล้วยุคบรรหารอะไรมันไม่ใช่นายกเขามาอธิบายให้ฟังมาอธิบายว่านี่แหละที่พูดเนี่ยเพราะว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ววันนี้คือทำตามที่พ่อบรรหารเคยพูดเอาไว้เนี่ยเราโอ้ยอัดอั้นมาตั้งหลายวันนะเห็นนะจะไปเถียงในโลกโซเชียลก็ไม่ไหวอย่างที่บอกนะให้ความเป็นธรรมกับคุณท็อปด้วยนะครับก็เปิดพื้นที่ขอบคุณมติชนนะสำหรับคลิปนี้นะครับท่านบอกว่าอัดอั้นตันใจมาหลายวันแล้วเผอิญเมื่อวานนี้นะครับยังไม่มีคลิปนี้เราไม่ได้เปิดนะเราเพิ่งรู้ใช่ไหมอาจารย์เบียร์เพิ่งได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่อาจารย์เบียร์ได้วิเคราะห์ในประเด็นนี้ไปปรากฏว่าใน TikTok นี่5 ล้านกว่าวิวคุณผู้ชมครับถ้ามามองเจตนาในทางธรรมนะฮะถ้าเจตนาของคุณอนุทินก็ดีรวมกับคุณท็อปเองก็ดีก็คือเป็นเข้าใจตรงกันนะว่านี่เป็นการเหมือนให้เกียรติกันแบบคนกันเองอ่ะคนบ้านเดียวกันอ่ะไม่ได้คิดอะไรมากไม่เป็นไรใช่หรือไม่ในทางธรรมและมันยังผิดกาลเทศะหรือเปล่าถึงแม้เขาจะเข้าใจกันเองแต่นำเอาบุคคลสำคัญที่ท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยเอามาพูดในลักษณะแบบนี้อาจารย์เบียร์จะเสริมข้อมูลตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่สั้นๆนะครับส่วนอาจารย์วันวิชิตครับคืนหมาหอนเวลาเขาพูดกันนะคืนหมาหอนนี่คือโอ้โหก่อนเลือกตั้งนะนะหมาจะหอนปรากฏว่ามันมีคลิปออกมาที่ขอนแก่นนะอาจารย์วันวิชิตครับให้คนละพันไปเลยอาจารย์วันวิชิตคิดเห็นอย่างไรกับคลิปเดี๋ยวเราจะเปิดในช่วงหน้านะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนเอฝากสินค้าของแมนเอเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โบสมาร์ทนะครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาทสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่นะฮะรายการถกไม่เถียงนะครับอาจารย์เบียร์นะฮะอาจารย์บรรวิชิตและอาจารย์ช้างนะครับนั่งสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับสุขสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งในวันที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับก็มีดราม่าต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นมีอีกหนึ่งดราม่าที่ผมไม่ได้พูดในช่วงแรกของรายการนะครับก็คือวันที่คุณไปเลือกดูดีๆนะคุณดูดีๆนะวันเลือกตั้งผู้สมัครสสเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่นึงแต่การประชามติอาจจะไปอยู่อีกที่นึงนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่ในละแวกเดียวกันนะครับอย่างพี่ฮาร์ดเบิร์ดกับฮาร์ดนะพี่ฮาร์ดสุทธิพงษ์เนี่ยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะว่าให้ข่าวบอกเนี่ยผมมาเลือกตั้งสสอยู่ตรงนี้
แต่ไอ้ทำประชามติมันห่างจากจุดเนี้ยไปประมาณ500 เมตรพี่ฮัทก็ออกมาตั้งข้อสังเกตทำไมมันอยู่ไกลกันเหลือเกินเดี๋ยวมุมนี้อาจารย์วันวิชิตคิดอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะได้มาคุยกันแต่อาจารย์เบียร์ด้วยความเคารพครับอาจารย์เบียร์5 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับแล้วมันไหลขึ้นมาอีกนะฮะช่องทางอื่นๆรวมกันเนี่ยน่าจะหลายเกือบ10 ล้านวิวแล้วนะครับคุณผู้ชมกับประเด็นของคุณอนุทินที่พูดถึงท่านบรรหารแต่เพื่อความเป็นธรรมอาจารย์เบียร์ยังไม่ได้ฟังคุณอนุทินเต็มๆหรือเปล่าเดี๋ยวฟังคุณอนุทินเต็มๆบนเวทีครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะได้ให้อาจารย์เบียร์วิเคราะห์หลังจากที่คุณท็อปออกมาพูดเปิดใจบอกอัดอั้นละก็ขนกันเองบ้านกันเองเขาไม่มีเจตนาที่จะมาล้อพ่อผมหรอกอะไรประมาณนี้ฟังคุณอนุทินพูดครับนำความร่ำรวยให้กับชาวสุพรรณบุรีเมื่อเดือนธันวาคมที่แล้วมาครั้งนั้นผมก็ได้ไปกราบอนุสาวรีย์ของคุณอาบรรหารศิลปะอาชา20 กว่าปีก่อนแถวประมาณปี 47-48 ท่านบรรหารศิลปะอาชาท่านได้กรุณาเรียกให้ผมไปพบท่านบอกอนุทินดูแลไอ้ท็อปมันด้วยอาฝากผมบอกโหผมจะไปมีปัญญาดูแลยังไงรับปากอาอย่าทิ้งกันเอ็งใหญ่เอ็งเอาไอ้ท็อปไปดูไอ้ท็อปใหญ่อาจะสั่งให้มันเอาเองไปดูมันไม่ใช่ถึงขนาดว่าไอ้ท็อปพ่อมึงฝากกูไว้เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลามาอยู่กูแล้วไม่ได้ท็อปการเมืองจากนี้ไปพี่ก็ต้องการน้องก็น่าจะต้องการพี่เราสองสีพี่น้องเดินไปด้วยกันตามคำสั่งของพ่อเรามึงจะให้กูจุดธูปเชิญอาบรรหารมาแล้วเข้าทรงกูเหรอมึงจะเอาขนาดนั้นเหรอกูต้องเขียนตารางกอไก่ถึงหอตะคู่แล้วบอกอาครับผมขอท็อปมาได้ไหมแก้วมันก็จะเดินไปไม้มาลัยต่อเด็กไม้โทได้อาเขาอยู่บนสวรรค์แล้วมึงจะให้กูเรียกมาอยู่ในถ้วยนี่เหรอนี่ให้ความเป็นธรรมนะครับหลังจากที่ท่านอนุทินพูดแบบนี้ก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาแล้วปรากฏอาจารย์เบียร์มาในรายการเมื่อวานนี้ก็มีการวิเคราะห์ใช่ไหมครับจากมุมของอาจารย์เบียร์เนาะแล้วก็แน่นอนเลยเปิดในมุมของคุณท็อปที่รู้สึกอัดอั้นเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วอธิบายเราได้เห็นคลิปละอาจารย์เบียร์ครับมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมตรงนี้ไหมฮะหรือว่ายังคงความการวิเคราะห์แบบเมื่อวานนี้จริงๆมันก็ยึดตามเจตนาอาจารย์เชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการพูดเล่นนั่นแหละพูดเล่นให้เกิดความรีแลกซ์ความผ่อนคลายในเวทีการพูดสาธยายอะไรของเขาก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องยึดโยงที่กาลเทศะเวลาและสถานที่ในการพูดหลายคนอาจจะพูดว่ามันลูกเขาไม่ซีเรียสคนอื่นก็ไม่ต้องไปซีเรียสแต่เราต้องไม่ลืมว่าคุณบรรหารศิลปะอาชาไม่ได้เป็นแค่พ่อของคนคนหนึ่งแต่เขาเป็นพ่อเมืองที่ดูแลเมืองสุพรรณด้วยแล้วมันมีคนหลายคนที่เคารพนอบแต่เอาไปเทียบกับเลยนะไอ้ผีถ้วยแก้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการเล่นเพ้อเจ้อมันเป็นเรื่องของความตลกโปฮามันไม่ควรที่จะเอาคนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีคุณูปการในจังหวัดนั้นในประเทศนี้ไปพูดเล่นในแบบนี้อาจารย์ก็ยังยืนยันหลักการเดิมแต่อาจารย์เข้าใจเจตนาแหละแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าสุดท้ายเมื่อคุณพูดอะไรถ้ามันเป็นคำเพ้อเจ้อมันเป็นคำพูดเล่นมันมีโทษคนอาจจะไม่เชื่อถือคุณในคำพูดแล้วคุณต้องรับผลจากการกระทำสุดท้ายเขาก็ต้องรับผลจากการกระทำด้วยต้องยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเราตัดสินใจพิจารณาแล้วว่าสิ่งนี้สามารถพูดได้เป็นการพูดเล่นลูกเขาไม่คิดอะไรไม่มีใครว่าอะไรเลยแต่สุดท้ายถ้ามีคนตำหนิคุณต้องรับผลจากการตำหนินี้ให้ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณอนุทินไม่ได้มีอะไรกับลูกคุณบรรหารเราแค่วิพากษ์วิจารณ์ตามเหตุตามผลแล้วอาจารย์ก็ตำหนิติติงตามธรรมว่าเนี่ยมันเป็นบทเรียนว่าครั้งต่อไปเวลาจะพูดอะไรมันจะพูดแค่เอาสนุกเอามันในเวทีไม่ได้มันจะต้องมีสติสัมปชัญญะแล้วรู้กาลเทศะว่าเฮ้ยคนสุพรรณมันมีอีกหลายคนนะที่มีความเข้าใจเป็นความสนิทสนมแต่ความสนิทสนมในเวลานั้นมันมีคนกี่คนล่ะที่นั่งฟังอยู่แล้วมันมีสื่อโซเชียลอะที่มันจะลากออกไปอีกหลายคนทั้งมีคุณอนุทินหรือทีมอะไรเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้มีแค่คนชอบในเวทีมันอาจจะเฮ้ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มันมีคนเกลียดที่พร้อมจะใส่ร้ายป้ายสีมีคนเกลียดที่พร้อมจะดูถูกดูแคลนและพร้อมจะหยิบประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาเป็นประเด็นซึ่งในทางการเมืองมันเป็นประเด็นให้ทุกหมดอยู่แล้วแต่ถ้าในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่มีประเด็นอะไรที่จะเอาไปเป็นติดค้างในใจก็ปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปก็แค่นั้นเองก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรอาจารย์วันวิชิตการเมืองเราจะเห็นหลังๆคุณอนุทินก็ดุดันขึ้นในการที่จะขึ้นเวทีปราศัยต่างๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งครั้งที่เราเห็นบทบาทคือเราไม่ค่อยเห็นคุณอนุทินเป็นอย่างนี้มาก่อนหน้านี้นะฮะ
แต่เหมือนท่านต้องแบบพูดอะไรที่มันแรงขึ้นมันขึ้นในช่วงใกล้โค้งสุดท้าย ผมมอง2ประเด็นถ้าเรื่องนี้ไม่อยากมีดราม่าก็ต่อที่ท่านจันเบียร์พูดเนี่ยง่ายที่สุดคือคุณอนุทินก็อาจจะขอโทษคนสุพรรณที่รู้สึกว่าคุณบรรหารในฐานะผู้สร้างคุณูปการเนี่ยนะโอเคในเรื่องครอบครัวเขาคุยกันรู้เรื่องเขาอาจจะไม่ติดใจอะไร แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อไม่นำไปสู่การขยายวงเนี่ยก็โอเคแหละคือก็ควรจะแสดงอะไรออกมาให้เห็นนะครับแต่ประเด็นที่2เนี่ยถ้าฟังเส้นเรื่องของคุณวราวุธกับคุณอนุทินที่เชื่อมโยงกันเหมือนว่าการฝากฝังผมก็มองว่าคุณบรรหารท่านก็มองขาดนะครับผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่การเมืองในรุ่นเจเนอเรชันรุ่นคุณบรรหารคุณสมัครคุณสนเนาะเทียนทองแม้กระทั่งคุณวัฒนาอัศวะเหมเนี่ยเขาจะมองการเมืองในเจเนอเรชันรุ่นวัยของคุณอนุทินระดับวัยเทียบเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานแต่คุณวราวุธเนี่ยมีช่องว่างระหว่างวัยมากการฝากฝังหรือการที่ในอนาคตเขาอาจจะมองว่าการเมืองไทยเนี่ยมันก็คงยึดโยงว่าถ้าลูกไม่สามารถแบกภาระอันหนักยิ่งใหญ่เนี่ยก็ต้องมีคนที่จะเป็นที่พึ่งพาได้ฝากผีฝากไข้ได้ในทางการเมืองนั่นคือประการหนึ่งแล้วประการต่อมาคือการเพื่อสร้างชุดคำอธิบายว่าความเป็นพรรคชาติไทยจนถึงชาติไทยพัฒนาเนี่ยในสุพรรณบุรีเนี่ยมันลงแข็งแรงมากตอกเสาไว้ลึกมากการที่จะเปลี่ยนจากอีกพรรคที่อยู่มายาวนานหลายสิบปีไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยมันต้องมีเส้นเรื่องเพื่อประกอบคำอธิบายเพื่อจะไปทำงานกับภูมิใจไทยนั่นก็คือการพาคุณวราวุธพาเรื่องราวตรงเนี้ยให้ไปอยู่กับภูมิใจไทยในเรื่องเล่าแบบนี้นะครับโอเคอันนี้คือที่เราหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้พออาจารย์เบียร์วิเคราะห์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าวิวมันเยอะมากแล้วมันมีคลิปของมติชนของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คุณวราวุธออกมาพูดในประเด็นนี้ว่าเขาอัดอั้นตันใจนะฮะก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยถูกต้องไหมครับพอให้ความเป็นธรรมท่านก็ให้อาจารย์เบียร์มาช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมเพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่นะครับในสังคมตอนนี้เพราะฉะนั้นจบเรื่องนี้เข้าใจทั้งสองฝ่ายจบแล้วเราก็จะได้เดินหน้ากันต่อไปนะครับผมขอไปที่ประเด็นคืนหมาหอนกันนิดนึงฮะอาจารย์ช้างเคยได้ยินประเด็นนี้ครับผมเชื่อว่าตำรวจต้องเคยได้ยินแหละคืนหมาหอนได้ยินมาตั้งแต่เด็กเคยเห็นไหมที่เขาเรียกคืนหมาหอนว่าอยู่ดีๆมีคนแบบก่อนที่จะเลือกตั้งแล้วมีแบบอ้าวเฮ้ยเอาเงินมาคือการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้เป็นวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้วก็ทุกภาคส่วนทุกระดับในการเลือกตั้งก่อนหน้าที่มีเลือกตั้งระดับประเทศเลือกสสเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เพิ่งเลือกท้องถิ่นนะครับผมยกตัวอย่างว่าในพื้นที่ทั่วๆไปเนี่ยพวกอบตพวกเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการรับเงินเป็นเรื่องปกติมันเป็นอาจารย์เป็นตำรวจอาจารย์บอกว่านี่คือเรื่องปกติใช่เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองหมายถึงก็เอาง่ายๆฮะสัมผัสแบบไหนฮะอาจารย์เขาไม่กล้าเอามาให้ผมอยู่แล้วแต่ที่สัมผัสได้ด้วยตัวเองคือผมตรวจสอบนะครับจากการข่าวจากบุคคลทั่วๆไปที่รู้จักเนี่ยสมมุติว่าผู้สมัครเนี่ยอบต.แล้วกันนะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งไม่เอ่ยนะว่าที่ไหนสมมุติว่ามีผู้สมัคร2 คนแล้วถามว่าคนไหนที่เป็นคนซื้อเสียงซื้อทั้งคู่ครับเพราะถ้าไม่ซื้อก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นแต่ก่อนเนี่ยสมมุติว่าในพื้นที่นี้เลือกกัน4 คนไอคนที่ซื้อ2 คนแข่งกันไอคนที่ไม่ซื้อ2 คนก็คะแนนแบบต้อยต่ำแบบทิ้งดิ่งเลยแต่2 คนเนี่ยมาวัดกันว่าใครน่าจะได้แต่ว่ามันเป็นแคนดิเดตที่ว่าซื้อทั้งคู่ราคานี้สมมุติพื้นที่เดิมในปัจจุบันเหลือแค่2 คนก็ยังคงเป็นการซื้อทั้งคู่แต่ว่าคนที่ซื้อเนี่ยเป็นคนใหม่แต่คนเก่าที่ซื้อแล้วเข้าไปทำงานไม่ได้ทำอะไรให้กับสังคมไม่ได้ทำอะไรกับบ้านเมืองชุมชนก็อดแต่ปรากฏว่าก็ยังซื้อทั้งคู่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะเพราะฉะนั้นไอ้คืนหมาหอนที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆมันก็น่าจะมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเลือกตั้งในท้องถิ่นที่ผมว่าเนี่ยคือด้วยความที่สโคปพื้นที่เนี่ยมันจำกัดการซื้อเสียงการขายสิทธิ์อะไรพวกนี้มันเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่สมมุติว่าเป็นในการเลือกสสในระดับพื้นที่เนี่ยที่มันมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่จำนวนประชากรเยอะถ้าเกิดว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยอะมันก็เลยอาจจะมีข่าวมั้งครับที่บอกว่าณวันนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวทางการเงินผิดปกติถูกครับแล้วก็มันมีเงินแบงค์ร้อยนะครับสะพัดอยู่ในตลาดการเงินซึ่งมันเป็นนัยยะที่แปลกๆนะหรือถ้าบอกว่ามันมีการจัดเตรียมเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกตั้งอันนี้มันก็น่าคิดว่าทำไมจะเป็นจำเป็นที่จะต้องเป็นช่วงนี้
และอย่างที่อาจารย์ช้างเคยมาในรายการเราเรื่องของพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์อะไรพวกนี้อาจารย์ก็จะให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับให้ระวังเรื่องพวกนี้นะฮะ ใช่ครับ ก็คือเงินเทาเงินสแกมเมอร์ ถูก กลายเป็นว่าสิ่งที่เรากังวลกลัวว่ามันจะไหลเข้ามาสู่การเลือกตั้ง ก็คือเป็นเงินพวกสแกมเมอร์เป็นเงินเทาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจารย์วันวิชิตแต่ก่อนที่อาจารย์วันวิชิตจะแสดงความคิดเห็นนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันนิดนึง ครับ เพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นมีพลเมืองดีครับเขานำคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานนะเข้ายื่นร้องเรียนต่อกกตของขอนแก่นก็คือผอกกตที่ขอนแก่นในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหัวคะแนนเลยแหละนับเงินนั่งนับเงินแล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านรายละพันรายละพันรายละพันนะฮะและมีเสียงกำชับชัดเจนเลยนะครับบอกว่าบัตรสีเขียวกาเบอร์2นะฟังครับ บัตรสีเขียวกาเบอร์เนื้อค่ะอันนี้นับรอยงานเงินมันติดกัน เป็นคลิปของพื้นที่ไหน ทราบเบื้องต้นนะครับเป็นเขตเลือกตั้งที่ 9 นะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ไม่รู้ว่า ทางด้านของกกตเขาจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่นี่เสียงของคืนหมาหอนมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาจารย์ไม่ประหลาดใจใช่ไหม แต่ว่าจริงๆต้องมองแบบเป็นกลางนะครับ ยังไง คือมันต้องมีพยานหลักฐานแล้วต้องทำการสืบสวน ถ้าเราไปเห็นว่าเขาพูดแบบนี้และระบุเจาะจงว่าต้องเป็นพรรคนี้เลือกเบอร์นี้เนี่ยมันก็ยังเชื่อไม่ได้ แต่โอเคเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องพิสูจน์ ต้องไปพิสูจน์ เพราะเกิดว่าถ้าเกิดเราเชื่อทั้งหมดจากหลักฐานที่เห็น มันก็อาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสี อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้นะครับในคลิปแค่นี้เนี่ยมันไม่อาจจะตัดสินได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งตามเลขตามเบอร์ที่กล่าวถึง ครับ กระทำการทุจริตเลือกตั้ง แต่อันนี้เนี่ยมันมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้ว ต้องทำงานให้ถึงที่สุดในการตรวจสอบ ก็คือกกต ถูกครับ ถูกต้องไหมฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะคนที่อยู่ท้ายคลิปนะอาจารย์วรวิชิตท่านผู้นี้คือคุณวัชระศรีสารนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกกตขอนแก่นนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าท่านเป็นคนรับไม่ใช่นะท่านเป็นคนมายืนยันว่ามันมีอยู่ที่เขตนี้แหละอยู่ที่ตำบลเก่างิ้วอำเภอพลซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่ 9 ของขอนแก่นนะครับอาจารย์วรวิชิตก่อนที่ผมจะไปที่คุณเบียร์เพราะว่าหมอปลามาในรายการก่อนหน้านี้นะอาจารย์เบียร์หมอปลาบอกว่าถ้ารับเงินเขามาหมายถึงชาวบ้านนะถ้ารับเงินเข้ามาแล้วไปกาตามที่เขาบอกอันเนี้ยบาปเพราะคุณกำลังจะเอาคนที่โกงกินบ้านเมืองเข้ามาบริหารประเทศแต่ถ้ารับเงินเขามาแล้วไม่กาให้เขาไปกาให้คนอื่นอันนี้ไม่บาปนี่คือมุมหมอปลาพูดไว้ในรายการนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ถามอาจารย์เบียร์ว่าเอ๊ะตกลงรับเงินมากาไม่กามันมีความผิดทางธรรมอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์วันวิชิต ครับ คลิปเมื่อสักครู่นี้แน่นอนอาจารย์ช้างพูดแบบชัดเจนต้องพิสูจน์แหละต้องพิสูจน์เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการสายร้ายป้ายสีหรือเปล่าใครจะบ้าถึงขนาดแบบถ้าสมมติมีการซื้อจริงๆนะแล้วมาพูดด้วยนะคนละพันคนละพันคนละพันแล้วก็ให้กาเบอร์ 2แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปเอาไว้หรือว่าแอบอัดก็ไม่แน่ใจ ผมมองอย่างนี้ว่า ฮะ เพื่อมันยากในการที่พิสูจน์เพราะบางทีเป็นการจัดฉากเพื่อใส่ร้ายเดี๋ยวนี้มันก็มีรูปแบบนี้เย ครั อะ บ นะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อนำไปสู่การเบี่ยง แต่ผมบอกว่าไม่ค่อยจะมีผลอะไรมาก ครับ เพราะทุกพักก็ยิงกันหมด อืม คุณทินบอกว่าช่วง 48 ชั่วโมงสุดท้ายจะหมาหอนเนี่ยผมว่ามันหอนจนเสียงแหบไปหมดแล้ว ฮะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรก ๆ ที่มีพระราชกิจฎีกาให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ยิงกันกระจายแล้วนะฮะ ท่อน้ำเลี้ยงก๊อกแรกก็เปิดแล้ว 1 2 3 4เขายิงอย่างต่อเนื่องเขาไม่มาทำ24 ชั่วโมงสุดท้ายฮะ โอเค มันประเจิดประเจ้อ เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ฮะนี่ก็คือหมาเสียงคอแหบคอแห้งกันหมดอะหอนไม่ไหวนะครับก็คือกลายเป็นเรื่องปกตินะครับไอ้ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือเปรียบเปรยว่าอันนี้มันน่ากลัวว่าเป็นการเป็นวัฒนธรรมการให้เป็นการซื้อเสียงเชิงวัฒนธรรม ซึ่งมันคือที่คิดว่ารับเงินมา สมมุติว่าเราเลือกอยู่แล้ว แต่ดันพรรคที่เราจะเลือกหรือบุคคลที่เราจะเลือกเนี่ยจ่ายมายิงมาก็ยังเลือกอยู่ดี ไม่ใช่เลือกเพราะเลือกเขานะคือมันทุกพรรคเนี่ยดันมีกระสุนกันหมด ครับครับ นั่นก็กลายเป็นว่าประเด็นว่าเอาละจะมีความรู้สึกของคนที่ตื่นรู้ถึงความเข้าใจทางการเมืองมากขึ้น ก็การเมืองมันรู้สึกว่ามันไม่สะอาด ฮะ ก็จะกาโหวตโนก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นสาระสำคัญที่สุดที่มันจะเปลี่ยนนะครับคือต้องดูต้นทาง อย่างที่ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิชัยเนี่ยออกมาพูดว่าเส้นเงินที่มันเดินทางกันมาเนี่ยเบิกเงินผิดเป็นปกติ แล้วไม่ใช่เพิ่งทำนะทำมาไม่ต่ำกว่า 30 ปีที่ผม ครับ ติดตามข่าวสารทางการเมือง
แล้วเป็นช่วงในการเบิกเงินเนี่ยเพื่อเบิกในลักษณะเป็นแบงค์ย่อยเป็นธนบัตร ครับ แบงค์ย่อยแบงค์20แบงค์ร้อยเนี่ย ครับ ก็ทำมานานแล้วแต่เหตุผลของการให้ข้อมูลคุณรู้ไหมให้อะไรง่ายมากเลย คือ เวลาถอนหรือการไปเบิกเนี่ยเพื่อไปทำบุญทำกฐินทอดพระป่า นั่นไง ใช่ไหมฮะแล้วทุกคนที่ถือกระเป๋าเจมส์บอลมาก็ใจบุญกันทั้งนั้น ครับ เหตุผลเดียว แต่ถามว่าที่พูดอย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันรู้สึกขันขืนนะทั้งขมขื่นแล้วก็ขำขันด้วย เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเงินจะไปทำอะไรในช่วงเทศกาลอะไรแบบนี้ แต่เขาก็ต้องคืออะไรก็ต้องแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าโอ้ช่วงนี้ใจบุญกันเหลือเกินอะไรเงี้ยเขาก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไร งั้นทุกคนทำกันหมดเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำมาพักใหญ่ๆแล้ว ทันมาไม่ต่ำกว่า30 ปีแล้ว ถ้าได้ผมติดตามข่าวสารทางการเมือง แล้วรับรู้จริง ๆ ว่าเป็นอย่างนั้นด้วย โอเค ดังนั้นผมคิดว่าการที่มาเปิดมาแฉผมคิดว่าสังคมตื่นรู้เรื่องข้อมูลเรื่องพวกนี้มันควรจะพูดเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว นั่นก็แสดงว่ามันยิงกันหนักจนกลายเป็นว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมันไม่ควรยอมรับเป็นเรื่องปกติคุณทิน ทางธรรมว่าอย่างไรอาจารย์เบียร์กับคนที่รับเงินมา ผมไม่รู้นะว่าอาจารย์จะวิเคราะห์ยังไงนะครับ แต่หมายความว่ารับเงินมากาให้เขารับเงินมาไม่กาให้เขาหรือรับเงินมาเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่อย่าลืมนะฮะการรับเงินมาแล้วกามันคือกำหนดอนาคตของประเทศนะครับ ประเด็นคือมันไม่ต้องไปพูดถึงกาไม่กาเลย มันผิดตั้งแต่ตอนรับแล้ว อ้าวอย่างนี้คุณผู้ชมผิดตั้งแต่ตอนรับแล้ว ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นอย่างไรอาจารย์วิเคราะห์ยังไงขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับผิดตั้งแต่ตอนรับแล้ว เพราะอะไรยังไงสักครู่เดียวครับ ใครที่มองหาเครื่องปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับเชฟขอแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro เครื่องนี้นะครับซึ่งปั่นได้หลากหลายเมนูจาก Seeker Electric นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับและเครื่องปั่นนี้มีขนาดใหญ่พิเศษถึง 2 ลิตร ปั่นได้เยอะเร็วแรงละเอียดนะครับและที่สำคัญนะครับมอเตอร์ผลิตจากทองแดงทนอึดปั่นต่อเนื่องทีเดียวจบไม่ต้องปั่นหยุดระหว่างปั่นนะครับเรายังสามารถเติมส่วนผสมทางช่องด้านบนนี้ได้และใช้แท่งคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันและด้วยพลังมอเตอร์สูงถึง 2,500 วัตต์ปั่นได้ละเอียดรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหรือการปั่นในปริมาณเยอะๆและที่สำคัญนะครับทำความสะอาดง่ายจึงทำให้ปั่นได้อย่างต่อเนื่องสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่นพลังสูงเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับใครที่
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric เรามากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์วันวิชิตนะฮะรวมถึงอาจารย์ช้างนะครับเข้าประเด็นเลยนะฮะอาจารย์เบียร์ผิดตั้งแต่รับแล้ว ผิดตั้งแต่รับเงินซื้อเสียงแล้ว ใช่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปตอนนั้นอาจารย์เคยมีคนพยายามซื้อเสียงอาจารย์บ้างไหมฮะ ยังไม่มีนะของอาจารย์ไม่น่ามีใครกล้ามั้งเพราะอาจารย์ปากสว่าง คงไม่มีใครกล้ากับอาจารย์เลยนะเพราะเวลาอาจารย์อะไรอาจารย์พูดหมดอ่ะเดี๋ยวก็มาเล่าให้คนอื่นฟังเดี๋ยวก็จะแตกตื่นอีกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรับเนี่ยอาจารย์พยายามพูดกับคนในไลฟ์สดอาจารย์ตลอดเวลาทั้ง FC ทะลุสิทธิ์ว่ารับไม่ได้ เพราะว่าการที่รับเงินเนี่ยเจตนาของเงินมันผิดมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นการใช้เงินสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยรับมาอย่างหลายคนพยายามพูดว่ารับไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่สุดท้ายก็ไม่ต้องไปกาเราฉลาดแต่ความเป็นจริงเราหนังโง่ที่สุดเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอาจารย์ก็เห็นมันก็เข้าไปนั่งกันในสภาทุกคนที่พรรคที่ซื้อก็ต่างคนก็ต่างได้เข้าไปเพราะสุดท้ายเรามันไปรวมตัวกันไงมันไปรวมตัวกันแล้วมันเข้าใจว่าการซื้อเสียงแบบเนี้ยมันเกิดประโยชน์มันยังซื้อได้ถ้าการซื้อเสียงแล้วคนไม่เลือกทำไมมันยังซื้อกันอยู่ล่ะคำถามก็แสดงว่ามันจะมีบางคนซื้อบางคนไม่ซื้อแล้วแสดงว่าไอ้ที่ซื้อแล้วมันไปเลือกเนี่ยแสดงว่ามันมากกว่าสิมากกว่าคนที่ไม่เลือกเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหามันก็เกิดอยู่ดีว่าการซื้อสิทธิ์มันยังใช้ได้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังใช้ได้มันถือได้เข้าไปนั่งในสภาได้ไงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเจตจำนงหรือเจตนาตั้งแต่ต้นของผู้ซื้อคือต้องการยัดเงินใต้โต๊ะเราเพื่อให้เราไปเลือกเขาจะเลือกไม่เลือกไม่ใช่ประเด็นแต่เจตนาของเงินนั้นน่ะมันเป็นเจตนาชั่วตั้งแต่ต้นของเงินนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าทรัพย์อันไม่บริสุทธิ์เมื่อนำไปทำสิ่งใดย่อมไม่เกิดความงอกงามไพบูลย์มันไม่ต่างจากอบายมุขอ่ะมันเป็นทางเสื่อมอ่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรับเงินนั้นมาใครเสื่อมล่ะวันนี้เราอาจจะบอกเอ้ยนักการเมืองมันเสื่อมแน่เลยเพราะเราไม่เลือกไงแต่ความเป็นจริงตัวเราเนี่ยกำลังเสื่อมเพราะใต้คนเนี้ยมันมีโอกาสไปนั่งในสภาความชิบหายเกิดแก่ใครอ่ะตัวเราเองนะสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาล่มจมที่ตัวเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรับโดยเจตนาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำมันเกิดขึ้นตั้งแต่เจตนาของตัวเงินนั้นว่าเขาต้องการเอาเงินมาใช้สิทธิ์ขายเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงพระเจ้าเขาพูดว่าเงินจำนวนเนี้ยให้เอาไปกินข้าวจะเลือกไม่เลือกค่าเสียเวลาเอาไปเถอะพี่เอาไปเลยเดินทางมีค่าน้ำมันเอาพี่เอาไปถูกต้องแต่ต้องบอกนะว่าจะเลือกไม่เลือกไม่เป็นไรให้แล้วให้เลยก็ให้แล้วให้เลยเรื่องไม่เลือกไม่เป็นไรเบอร์2นะให้แล้วให้เลยเบอร์3นะอะไรเงี้ยสุดท้ายเจตนาไงเพราะฉะนั้นถ้ามีการอ้างถึงเบอร์ขึ้นมาก็เจตนาในการให้เลือกเพราะฉะนั้นถ้ารับโดยอาศัยเจตนานี้ในการเลือกเขาก็ผิดอยู่ดีคำถามคือรับซื้อของโจรผิดไหมล่ะมันก็ผิดไงประเด็นเพราะฉะนั้นการรับซื้อแบบนี้มันไม่ต่างจากโจรเลยนะกำลังปล้นสิทธิ์ของผู้ที่มีสิทธิ์ในการไปใช้เสียงแต่ถ้าสมมุติเรายินดีเรายินยอมแล้วครับมันไม่เกี่ยวกับยินดีหรือไม่ยินดีเสียงผมจะขายให้คุณก็เรื่องของผมเสียงดิฉันจะขายให้ก็เรื่องของฉันความเป็นสิทธิ์ตัวนี้มันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมก็จริงแต่สิทธิ์โดยชอบธรรมนี้ไม่มีสิทธิ์ในการเอาไปขายกับใครเหมือนสินค้าที่เขาแปะป้ายไว้อะห้ามซื้อขายได้เฉพาะแจกฟรีเท่านั้นมันระบุเลยไงเพราะฉะนั้นไอ้สิทธิ์ตัวนี้มันได้มาแต่ไม่มีสิทธิ์ซื้อขายมีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ขายไม่มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์ในการขายเสียงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเจตนามันจะหันไปทางไหนมันก็ชั่วเหมือนกันอยู่ดีแต่ถ้าสมมุติไม่รู้นะผมไม่รู้พรรคไหนนะถ้าสมมุติเกิดพรรคนี้จ่ายตังค์เพื่อที่จะซื้อเสียงคุณซื้อสิทธิ์เสียงคุณเนี่ยแต่พอซื้อมาปุ๊บผมพัฒนาประเทศได้ดีขึ้นเลย GDP ก็ดีทุกอย่างดีหมดเลยเศรษฐกิจดีทุกอย่างการท่องเที่ยวดีอันนี้โอเคไหมคำถามคือมันจริงไหมก็เราก็เห็นที่ผ่านมานักการเมืองทุกพรรคการเมืองต่างคนต่างพูดนโยบายที่มันเวอร์วังอลังการฉันจะทำได้เท่านั้นเท่านี้แต่สุดท้ายมันทำได้ไหมล่ะเราก็รอนโยบายเหล่านั้นมาไม่รู้ต่อเท่าไหร่คำถามคือเราจะเอาความเชื่อมั่นเหล่านั้นมาจากเขาได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราอาจจะถึงสอนเสมอว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นถ้าเรายังทำการเมืองเราบอกว่าเราไม่ต้องการนักการเมืองโกงเราไม่ต้องการนักการเมืองชั่วแต่เรารับเงินมันชั่วแต่เราคำถามแล้วสุดท้ายแล้วมันจะได้นักการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรมได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราอยากให้การเมืองดีมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนไม่ต้องไปหวังคาดหวังกับนักการเมืองเลยคาดหวังที่ตัวเองยังคาดหวังไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคนที่รับเงินมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันคาดหวังอะไรไม่ได้เลยมันไม่ต่างจากนักการเมืองที่เข้าไปแล้วไปได้อะไรบริษัทเดิมในการทำทุกโครงการของรัฐบาลเราได้นักการเมืองที่ไปหัวไปรับเงินใต้โต๊ะสุดท้ายมันไม่ต่างจากที่เราไปรับเงินใต้โต๊ะจากเขามาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ควรจัดการทำตั้งแต่ต้นถ้าเราสามารถไม่รับใครจะซื้อได้สุดท้ายการซื้อพวกนี้มันจะหายไปหมดเลยแล้วมันจะไม่มีใครกล้าซื้ออีกเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครรับเงินแต่ถ้ารับเงินเอาเงินมาสุดท้ายถ้าเขาได้มันก็จะมีการซื้อแบบนี้แล้วมันก็เป็นตัวการันตีเป็นหลักฐานชัดเจนว่าการซื้อยังใช้ได้เพราะมันยังมีการซื้อไง
บาปทั้งคนซื้อและคนขายใช่ไหมครับ บาปทั้งคู่โดนทั้งคู่ กรรมย่อมตามสนอง แต่ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่อาจารย์เบียร์เมื่อวานนี้พูดไปแล้วนะ รูปแบบการรับผลเนี่ยทำแบบไหนได้แบบนั้น สมมุติอาจารย์ยกตัวอย่าง3 ท่านนี้วันหนึ่งมีโอกาสไปเลือกตั้ง แล้วเคยซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีวิบากกรรมเรื่องนี้ไว้ ปรากฏวันหนึ่งไปลงเลือกตั้งใจดีมากเลยเจตนาดีอยากช่วยเหลือสังคม ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลย เราจะไปเจอไอ้คนพวกเนี้ยปาดหน้าเค้กเราหมดเลย แล้วไปเจออีลูกคนที่ซื้อเนี่ย โอเค มันยอมรับเงินหมดเลยแล้วมันไปกาให้คนนี้หมดเลยสุดท้ายเราตั้งใจดีแต่เราไม่ได้ อันนั้นคือ นี่แหละวิบาก โอเค คุณผู้ชม อย่างนี้นะฮะอาจารย์วันวิชิตครับ 48 ชั่วโมง โค้งสุดท้ายก่อนหย่อนบัตรในวันอาทิตย์นี้ ครับ ทางมุมรัฐศาสตร์ครับพรรคการเมืองก็มักจะงัดกลยุทธ์ต่างๆ วิชามารต่างๆ ออกมาใช่หรือไม่แล้วมีอะไรยังไงบ้างอยากให้อาจารย์วันวิชิตช่วยวิเคราะห์ประเด็นนี้นะฮะรวมถึงสลิปเขาเรียกว่าสลิปเอกสาร ครับ ที่อาจารย์ช้างเอามาด้วย บอกไปเลยฮะคือสลิปอะไรฮะ สลิปเงินเดือนล่าสุด และต้องการที่จะให้คุณผู้ชมเห็นเหรอฮะ ก็อยากจะให้เห็นเพื่อจะให้นายกคนต่อไปได้พิจารณาปัญหาของตำรวจ โอเค และยังมีประเด็นของเจ็ตหรูที่บอกว่าขนเงินที่เขาอ้างว่าขนเงินนั้นนะครับ ขนเงินไปทำอะไรเป็นกระสุนในการจ่ายในพื้นที่หรือเปล่า เรื่องนี้มีคำตอบจากเจ้าของเครื่องบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันในออนไลน์ครับสำหรับทีวีครับ ขอบคุณทุกท่านก่อนครับขอบคุณครับ ครับ เจอกันออนไลน์นะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงสวัสดีครับนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android
มาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับอาจารย์บรรวิชิตนะครับอาจารย์ช้างและอาจารย์เบียร์นะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับเราถามท่านนะฮะถามแบบง่ายๆเลย8 กุมภาพันธ์นี้นะครับคุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใครตัดสินใจได้แล้วยังไม่ตัดสินใจหรือตัดสินใจยังไม่ได้นะก็โหวตกันเข้ามาครับตอนนี้โหวตเข้ามาประมาณสัก 4,000 กว่านะฮะขอวันนี้สัก10,000นะฮะคุณผู้ชมครับเอาละพูดคุยกันต่อไม่เสียเวลาละเพราะเป็นศุกร์สุดท้ายก่อนที่จะเลือกตั้งแล้วนะครับคุณผู้ชมผมถามอาจารย์วันวิชิตเลยนะครับในทางรัฐศาสตร์ช่วง48 ชั่วโมงก่อนวันเลือกตั้งนี่นะครับมักจะมีการงัดกลยุทธ์ต่างๆวิชามารต่างๆหรือเปล่าจากพรรคการเมืองเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงให้โหวตพรรคของตัวเองให้โหวตคนของตัวเองที่ออกมาใช้มีกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างอย่างวันนี้คือวันที่แต่ละพรรคโดยเฉพาะพรรคใหญ่ๆเขาใช้เลือกเป็นปราศัยวันสุดท้ายนะครับในการที่จะขึ้นดีเบตแล้วก็ต้องเป็นการผลิตประเภทวรรคทองคำสำคัญโคดดิ้งคำสำคัญเพื่อตราตรึงเพื่อสะกดให้คนแบบเชื่อว่าเข้าไปแล้วจะทำนู่นนั่นนี่1 2 3 4 wording ต้องจำง่ายนะครับแต่คราวนี้ผมว่าการเมืองไทยมันเดินทางไปมากกว่าที่ว่าไม่เพียงพอที่พรรคการเมืองจะชนะแล้วเพราะคนจะมองไปถึงว่าถ้าคุณชนะคุณจับมือใครนี่คือความคาดหวังของประชาชนในสเต็ปที่2ใช่ไหมฮะว่าต้องจับสีนั้นสีนี้เพราะคนเริ่มมองความเป็นจริงเป็นความข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าไอ้พรรคที่เราเลือกมันไม่สามารถแบบ251เสียงโดยลำพังหรอกไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวใช่มันก็จะมีเงื่อนไขด้วยความเงื่อนไขที่ FC หรือแฟนคลับบอกว่าจะต้องจับกับนั้นไม่จับกับนี้เนี่ยอันนี้เป็นความซับซ้อนตรงหนึ่งแต่นักการเมืองก็ถือว่าเมื่ออำนาจประชาชนให้เขามาแล้วเป็นเรื่องที่เขาต้องไปดีลกันต่อดังนั้นในช่วง48 ชั่วโมงพึงระวังนอกจากนั้นแล้วจะต้องไม่เพลียงพล้ำในแง่ไปพลาดในการให้สัมภาษณ์โอเคตอนนี้พยายามจะขุดคลิปเก่าๆหรือหาประเด็นเพื่อทบทวนวรรณกรรมหรือไทม์ไลน์ดิจิทัลฟุตปรินต์ต่างๆว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วพูดอะไรไว้นะครับแต่ขณะเดียวกันผมคิดว่าจนถึงกระทั่งวันที่8วันเลือกตั้งก็ตามผมอย่างนี้คุณทินผมไม่ค่อยได้มองเรื่องของประชาชนในเรื่องของที่ว่าจะเกิดว่าจะตัดสินใจไม่ตัดสินใจใครประชาชนเนี่ยตอนนี้โฟกัสไปเรื่องความห่วงใยเรื่องการจัดการเลือกตั้งอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับโดยพื้นฐานผมก็เชื่อว่ากกต.ไม่ได้ว่าทำหน้าที่เอ็นเอียงกับใครเป็นพิเศษเพราะว่าคนจับตามองมีกล้องมีการอะไรติดตามอยู่แล้วแต่การทำหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกมากกว่าแล้วผมเชื่อว่าจะเป็นปฏิกิริยาเร่งให้คนออกมาใช้สิทธิ์ให้เยอะนะครับเยอะมากนะครับเพราะอย่างนี้นะคุณทินตอนนี้ในทางรัฐศาสตร์ผมวิเคราะห์ได้อย่างหนึ่งการเมืองเนี่ยหลายคนบอกคาดหวังว่าเป็นเรื่องของอยากจะมีคะแนนออร์แกนิกเยอะๆแต่ผมคิดว่ามันออร์แกนิกอย่างไรก็ตามมันต้องมีออร์แกไนซ์ควบคู่กันด้วยออร์แกนิกสู้กับออร์แกไนซ์หลายคนบอกแต่ถ้าจะมองชั้นเดียวเชิงเดียวว่าออร์แกนิกคะแนนธรรมชาติออร์แกไนซ์เป็นเรื่องของคะแนนจัดตั้งไม่ใช่ออร์แกนิกก็ต้องมีการจัดตั้งเหมือนกันและออร์แกไนซ์ในตัวของในพลังจารีหรือพลังที่เขาเรียกว่าเสรีนิยมมันก็มีออร์แกนิกในตัวเพราะว่ามันก็ต้องมีการเรื่องรณรงค์ว่าถ้ากาพรรคนั้นคือกาแบบยุทธศาสตร์กาอย่างการคาดหวังของการที่จะเป็นรัฐบาลดังนั้นในทางการเมืองสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าผลออกมายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติว่าโดยมารยาทพรรคการเมืองที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ที่จะในการจะเชื้อเชิญทาบทามใครในห่วง60 วันที่กกต.จะต้องดูพิจารณาเป็นเขตเพราะว่าให้อำนาจกกต.เนี่ยนะในการดู60 วันตรงนี้นั้นในช่วงเนี้ยใครเป็นอันดับหนึ่งก็ใช้ห่วงเวลาเนี่ยในการทาบทามเทียบเชิญกันนะครับอันนี้คือหลังจากวันที่8วันที่9เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างคีย์เวิร์ดในวัน2 วันนี้แหละ ที่จะตาตึงอยู่ในหัวใจของประชาชนเพื่อที่จะให้เขาจำถูกต้องตอนที่เข้าคูหาถูกต้องไหมครับแต่มันมีประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของที่เขาว่ากันกระสุนเนาะกระสุนอาจจะตอนนี้มันเป็นกระแสกับกระสุนใครจะมาแรงกว่ากันนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับเพจ CSILA ออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้นะครับคุณผู้ชมข้อมูลวงในเขาบอกว่าส่งข้อมูลกันมามีนักการเมืองไทยระดับรัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อย่อบิ๊กสอเสือซื้อเครื่องบินส่วนตัว Gulfstream G550 จากเบนสมิธมูลค่าจริงนะฮะราว800 ล้านบาทนะครับผ่อนเดือนละ100 ล้านบาทแต่แจ้งต่อปปช.ว่าซื้อมาเพียง30 ล้านบาทบนตัวเครื่องนะครับมีอักษรย่อชื่อนามสกุล SRJ ล่าสุดนะสายข่าวแจ้งว่าเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานบินลำเลียงกระสุน
ไปยังเป้าหมายต่างๆ ในทางภาคเหนือและอีสานเขาเขียนอย่างนี้นะครับจึงขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเส้นทางนะการได้มาของ private jet ก็คือ Gulfstream ลำนี้เนี่ยของบิ๊กสอเสือว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่และมีความเชื่อมโยงกับนายทุนเทาหรือกระบวนการผิดกฎหมายหรือเปล่านี่ครับเพจ CSILA อาจารย์ทั้ง 3 ท่านออกมาโพสต์แบบนี้แล้วก็มีรูปภาพของ Gulfstream นะฮะ Gulfstream G550 ลำนี้นะครับลำนี้ถ้าปีใหม่ๆหน่อยนะฮะราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 2,000 ล้านบาทนะลำนี้นะครับเป็น private jet ที่หลายคนใช้นะรู้สึกอีลอน มัสก์ก็มีลำหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาใช้แม้แต่ไมเคิลจอร์แดนนักบาสก็ใช้รุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้อยู่นะครับคุณผู้ชมปรากฏล่าสุดฮะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับให้สัมภาษณ์ชี้แจงเลยครับเนี่ยลำนี้เห็นไหม HSSRJ นะครับชี้แจงว่าตอนนั้นอยากได้เครื่องบินไว้ใช้งานและมีการพูดคุยกับเพื่อนจนเพื่อนแนะนำว่านายเบนสมิธกำลังจะขายเลยนำไปสู่การซื้อขายช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี 2567 ซึ่งเครื่องบิน Gulfstream G550 ลำนี้มีมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณนะครับ862 ล้านบาทโดยได้นำเข้าและชำระภาษีมูลค่าเพิ่มต่อกรมศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมายส่วนประเด็นเรื่องการชี้แจงทรัพย์สินต่อปปช.ตนถือครองทรัพย์สินในเครื่องบินลำนี้ตามสัดส่วนมูลค่า30 ล้านบาทและได้ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินต่อปปช.ครบถ้วนตามกฎหมายแล้วส่วนมูลค่าที่เหลืออีกกว่า832 ล้านบาทนั้นเป็นการถือครองโดยกลุ่มญาติพี่น้องตามสัดส่วนพอนักข่าวถามคุณสุริยะว่ามีประเด็นที่เขากล่าวหานะครับว่าไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยลำเลียงกระสุนทางการเมืองเอาแบบตรงไปตรงมาคุณผู้ชมกระสุนก็คงไม่ต้องแปลเยอะนะคือเงินอะไปที่ภาคเหนือและภาคอีสานเพื่อใช้ในการเลือกตั้งเขากล่าวหาแบบนี้คุณสุริยะจะว่าอย่างไรท่านบอกว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอนครับกับประเด็นนี้เครื่องบิน Gulfstream อีกครั้งหนึ่ง HSSRJ คุณผู้ชมครับถ้ามีคำว่า HS นำหน้ามันคือเครื่องบินสัญชาติไทยครับ HS คือ Hotel Sierra ถ้าลำไหนเจอคำว่า HS อยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วยนามสกุลตอนท้ายเนี่ย HS มันคือประเทศไทยส่วนอเมริกาจะขึ้นด้วยคำว่า N เพราะฉะนั้นเนี่ย HS คำนี้ก็คือเป็นเครื่องบินของไทยจดทะเบียนที่ไทย HS เห็นไหมจะมีคำว่า HS แล้วก็ SRJ อันนี้แล้วแต่ข้างหลังคุณจะเป็นรหัสอะไรก็แล้วแต่ถ้า HS มันคือสำหรับประเทศไทยตัว N สำหรับอเมริกานะครับโอเคอันนี้คือการชี้แจงแบบนี้ก็เลยไม่แน่ใจอันนี้ท่านชี้แจงแบบนี้แล้วนะครับส่วนสัดส่วนในการถือ30 ล้านจากมูลค่าจริงเนี่ย800 กว่าล้านอันนี้ท่านอธิบายแบบนี้แล้วก็เข้าใจว่าปปช.ก็คงตรวจสอบเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าโอเคก็ชี้แจงในกรณีนี้ในประเด็นที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับที่มันมีเพจ CSILA ออกมาผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับไปกรณีของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านไปสักการะพระบรมธาตุและศาลหลักเมืองนะครับมีการห่มผ้ารอบองค์พระบรมธาตุด้วยนะครับโดยคำปราศัยเด็ดของคุณอนุทินก็คือการทักทายพี่น้องชาวใต้เป็นภาษาใต้แหล่งใต้แล้วว่าเถอะบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องเล็กแต่ความเจริญของประเทศเป็นเรื่องใหญ่และพูดทีเล่นทีจริงว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองคอนจนได้เป็นนายกมาแล้วและท่านยังมีการโชว์นะครับองค์จตุคามรามเทพที่พกมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงปราศัยบางช่วงบางตอนครับผมก็มาเมืองคอนบ่อยมากมากราบพระธาตุมากราบหลักเมืองนี่รู้จักบ่วันนี้มาเมืองคอนนะนี่เอามาโชว์ว่าผมไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนเมืองคอนเหมือนกันแล้วก็ขอนู่นขอนี่ขอแล้วขออีกขอไปขอมาท่านก็ให้เป็นนายกแล้วไงอาจารย์เบียร์ครับเข้าประเด็นเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นส่วนหนึ่งของการอำนวยชัยให้ประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ครับ อาจารย์ขอเป็นนายกบ้างได้ไหมล่ะ ถ้ามั่นใจว่าขอได้จริงนะอาจารย์ขอเป็นบ้าง คำถามคือทำไมมีท่านคนเดียวที่ได้เป็นล่ะคำถาม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาล แต่มันเป็นจากการกระทำของตัวท่านเองที่จะทำให้ท่านเนี่ยปีนป่ายไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ เพราะสุดท้ายมันเป็นไปตามความสามารถเป็นไปตามการกระทำไม่ว่าจะทุจริตจะสุจริตก็เป็นความสามารถของตัวท่านเอง ในการเดินไปสู่จุดที่เป็นนายก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่ออะไรเนี่ยอาจารย์ไม่ก้าวล่วงตรงนั้นได้ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อเป็นความเห็นของตัวเขา แต่ความเป็นจริงการจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือความคนหนึ่งจะขึ้นไปบริหารประเทศเนี่ยมันควรจะต้องมีลักษณะหนึ่งที่ควรจะอยู่บนหลักเหตุผล ว่าตัวเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยเหตุผลอะไร ไม่ใช่ว่าได้จากการที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้มาเป็นนายกถ้าไม่งั้นทุกคนมันก็จะไปขอกันหมดเพราะว่าอะไรกูอยากจะเป็นนายกบ้างไม่งั้นมันก็เหมือนกับแบบเวลาเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาถูกหวยงั้นกูไปไหว้บ้างกูจะได้ถูกบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับพอถูกหวยปุ๊บโอ้โหเขาบอกไปไหว้ที่ไหน ก็นั่นไงสุดท้ายแล้วมันถูกไหมล่ะมันก็ไม่ถูกอยู่ดีมันก็ถูกกินเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการที่เป็นนายกต้องบอกว่าควรคือระดับคนเป็นนายกมันไม่ควรไปนั่งเล่าให้ใครฟังว่าเนี่ยตัวเองมาเป็นนายกได้เนี่ยเพราะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะเขาโดนบันดาลให้เราเป็นนายกแต่คนเป็นนายกมันควรมีวุฒิภาวะในการที่จะบอกว่าเราเนี่ยมีความสามารถอะไรเรามีวุฒิภาวะยังไงมีประสบการณ์ยังไงเราถึงได้ขึ้นมาเป็นนายกได้ทุกวันนี้มันควรจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้อันนั้นมันเป็นในมุมมองของความเชื่อมันไม่ควรจะเอามาประกาศให้คนรับรู้มันก็กลายเป็นว่าคนในประเทศเราจะยิ่งงมงายไร้สาระไปกันใหญ่เพราะทุกวันนี้ความงมงายก็กินประเทศเรากัดกินกัดก่อนประเทศเราก็มากพออยู่แล้วเพราะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักการและเหตุผลถ้านายกสักคนหนึ่งอยู่กับการอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลโดนบันดาลแล้วประชาชนจะอยู่กันยังไงเวลาจะทำอะไรต้องไปขอพรต้องไปโดนบันดาลต้องไปบนบานศาลกล่าวเพราะว่าจะได้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตถ้ามันสำเร็จจริงอย่างว่าแล้วรัฐบาลแจกเงินทำไมคำถามมานั่งจะมานั่งแจกเงินกันมานั่งตัดเงินกันเอาเงินไม่รู้กี่พันละมานั่งแจกเงินประชาชนก็ให้ทุกคนไปขอสิจะได้ไม่ต้องให้รัฐบาลจ่ายไงจะต้องมาเสียภาษีกันแพงๆเพื่อให้รัฐบาลเอาภาษีมาแจกจ่ายประชาชนมาแก้ไขวิกฤตทำไมถ้างั้นก็ไม่ต้องเก็บภาษีไปขอเทียบเทวาอย่างที่ว่าแล้วขอให้เงินมาไหลเข้าคลังแล้วก็เอามาบริหารจัดการประเทศก็ได้ไม่ต้องเก็บภาษีประชาชนก็ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์มองถึงวุฒิภาวะในการเป็นนายกว่าการที่มานั่งมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่พึ่งพานโยบายมาเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่เชื่อในการกระทำของตนเองอาจารย์ว่ามันดูไร้สาระไปนิดหนึ่งเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณาตามเหตุว่าสุดท้ายแล้วการจะพูดอะไรก็ต้องมีสติในการพูดไม่ไปยึดโยงกับความเชื่อมากเกินไปแล้วต้องให้เหตุผลว่าที่แท้จริงแล้วที่ได้เป็นแบบนี้เพราะอะไรกันแน่ครับอาจารย์ช้างครับการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะอาจารย์วันวิชิตอาจารย์เบียร์กับคุณผู้ชมครับแต่การเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าในมุมของตำรวจก็คือเป็นการเลือกนายใหญ่ของตำรวจทั้งประเทศเลยเหมือนเลือกผู้บังคับเหมือนผู้บัญชาใช่เพราะว่าท่านต้องมานั่งเป็นหัวโต๊ะประธานถูกต้องไหมฮะกตรตำรวจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่อาจารย์2 บทบาทเนาะอาจารย์ก็เป็นทั้งอาชีพตำรวจเป็นอาจารย์ที่สอนตำรวจอีกทีนึงใช่ครับและในฐานะประชาชนนะครับอาจารย์ผลิตตำรวจรุ่นใหม่ๆเยอะอาจารย์อยากเห็นนายกแบบไหนที่จะมากอบกู้ศักดิ์ศรีของตำรวจไทยเราเคยคุยประเด็นนี้กันนะเนาะว่าตำรวจไทยในสายตาประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหคะแนนต่ำเหลือเกินครับอาจารย์เชิญครับก็คือในส่วนมุมมองของผมนะครับวันนี้เนี่ยผมทัศนะส่วนตัวคือการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเลือกนายกโดยตรงใครจะได้เป็นนายกมันขึ้นอยู่กับกระบวนการการจัดตั้งรัฐบาลการพูดคุยระหว่างพรรคการเมืองว่าสัดส่วนนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเนี่ยลงตัวหรือไม่ดังนั้นเนี่ยพรรคที่มีคะแนนเสียงที่ได้เป็นมากที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นพรรคที่ได้นายกอันนี้เรื่องจริงมันเป็นแบบนั้นอาจารย์มองกันเลยวิเคราะห์แบบนั้นหมายถึงว่าพรรคอันดับหนึ่งอาจจะไม่ได้มีนายกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสว่าพรรคไหนจะได้ที่1ที่2ที่3แต่ผมสนใจตรงที่ว่าท่านใดจะมาเป็นผู้บังคับบัญชาของผมในอนาคตที่มาคุมชะตากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นปีทองของตำรวจนะครับเรามีแต่ข่าวทองแบบไหนอาจารย์ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นทองหุ้มไม่ใช่ทองที่ขึ้นใช่ไหมอาจารย์มันไม่ใช่เป็นปีทองที่ตำรวจมีข่าวเฉามากที่สุดนะครับแต่ผมยังมองไม่เห็นว่าจะมีใครคนไหนเนี่ยพิจารณาปัญหาที่แท้จริงของตำรวจคือขึ้นชื่อว่าตำรวจนะครับคือผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยหลายต่อหลายคนอาจจะมองในทัศนะที่ว่าไม่ชอบเกลียดนะครับหรือว่ามองว่าการตั้งด่านการอะไรต่างๆคือเรื่องผลประโยชน์นะครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเราเนี่ยปรับมาเยอะนะอย่างเช่นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องค่าปรับในเดือนนี้นะครับถึงเดือนมีนาเขาบอกว่าให้ว่ากล่าวตักเตือน
ก่อนที่จะทำการแจกใบสั่งหรือทำเกี่ยวกับเรื่องค่าปรับเพราะเราก็เห็นใจประชาชนและผมก็เชื่อว่าเนี่ยคือการสร้างมุมมองที่ดีให้กับประชาชนหรือในช่วงวันที่ 12 ที่กำลังจะถึงเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวนะครับแอป Police Care ซึ่งจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถ้าคุณโหลดแอปนี้ไว้ในกระเป๋านะครับในโทรศัพท์ของคุณเนี่ยเหมือนมีตำรวจดีๆอยู่ข้างเคียงคุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณตรวจสอบให้คุณเช็คนะครับแล้วให้คุณเนี่ยสามารถปรึกษาหารือหรืออะไรต่างๆได้กลับมาเรื่องของเราคือในส่วนของการเลือกตำรวจเลือกนายกเพื่อมาคุมตำรวจเนี่ยผมกำลังบอกว่าต้องเข้าใจปัญหาตำรวจก่อนดูปัญหาตำรวจพื้นฐานคือการออกตรวจของตำรวจที่เป็นตำรวจสายตรวจเรื่องน้ำมันลดนะครับมีให้อย่างจำกัดไม่ใช่ไม่มีนะมีให้อย่างจำกัดแต่มันจะพอหรือไม่ในการที่จะต้องเอาไปปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นตำรวจหลายๆคนเนี่ยต้องเติมน้ำมันด้วยเงินส่วนตัวของตัวเองแต่คราวนี้มาดูว่าไอ้เงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมันมาจากไหนล่ะ1เงินเดือนนะครับมันพอหรือเปล่าแล้วถ้าไม่ใช่เงินเดือนแล้วจะไปเอาจากไหนนะครับไปขอนะครับผู้บังคับบัญชาผู้กำกับเนี่ยเขาจะเอาที่ไหนมาให้ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ตำรวจบางคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องบริหารด้วยวิธีการที่ผิดคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่นั่งฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับมันก็มีในเรื่องของการรับเงินใช่ไหมครับผมก็มองว่าการที่ประชาชนรับเงินที่เป็นเงินที่เขามาซื้อสิทธิ์ขายเสียงกับเราเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับตำรวจที่รับเงินหรอกครับประชาชนเนี่ยเปรียบเทียบนะในวันที่เขาเอาเงินมาซื้อเสียงคุณเนี่ยคุณเนี่ยเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจดีๆนะครับมีผู้กระทำความผิดแล้วเงินมาให้ตำรวจจะปฏิเสธจะไม่รับหรือถึงขั้นอาจจะดำเนินคดีนึกไหมครับแต่คราวนี้เห็นด่ากันเหลือเกินว่าตำรวจไอ้นู่นไอ้นี่นะครับเรื่องรับเงินรับสวยอะไรต่างๆแต่พอถึงบทประชาชนน่ะทำหน้าที่ตัดสินอนาคตของบ้านเมืองคุณรับเงินหรือเปล่าถ้าคุณรับนะครับคุณอย่ามาด่าตำรวจเพราะนั่นน่ะคืออารมณ์เดียวกันบริบทเดียวกันและคุณต้องคิดนะเดี๋ยวนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งอาจารย์นะครับว่าทำไมเขาถึงเงินสะพัดในเงินที่เป็นแบงค์100แบงค์20อันนั้นอาจจะมองว่ามุมมองคล้ายๆทำพระป่าทำกฐินนะครับแต่คราวนี้เนี่ยจริงๆเชื่อว่าปัจจุบันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะเขาต้องซื้อกันที่หลักพันต่ำกว่าพันคือไม่ซื้อแต่เกินพันก็ไม่มีที่ไหนจะมาซื้อนะครับยกเว้นว่าพื้นที่ที่มันแข่งกันโหดจริงๆถ้าผมตั้งสมมติฐานเฉลี่ยว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับแต่คุณลองมองมุมอีกมุมนึงธุรกิจบางประเภทนะครับซึ่งเป็นธุรกิจในด้านมืดของสังคมไทยเราเนี่ยเช่นการซื้อบริการทางเพศอันนี้อย่าปฏิเสธว่าไม่มีจริงนะครับแต่เขาไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ไม่รู้นะหรือในโซเชียลในอะไรอาจจะมีการซื้อบริการในประเภทนี้ใช้เงินประมาณ 1,500 บาท 2,000 นะครับซื้อจิตวิญญาณของคุณนะครับที่จะต้องไปอยู่กับใครที่ไหนไม่รู้ประมาณ1ชั่วโมง 1,500 2,000 แต่ถ้าใช้เงินซื้อสิทธิ์ขายเสียง 1,000 บาทนะครับคนเหล่านี้เนี่ยต้องอยู่กับคุณถ้าตามวาระคือ4 ปีแล้วค่าของคุณเนี่ยถ้าเทียบกับแบบนั้นคุณมีค่าแค่ไหนคุณมีค่าเท่านั้นเองเหรอ 1,000 บาทที่เข้ามาซื้อสิทธิ์ขายเสียงคุณแล้วก็จะต้องมาดูแลมาอะไรต่ออะไรต่างๆกับคุณนะครับคือตำรวจจริงๆเนี่ยผมว่าตำรวจไทยมันมีปัญหาตรงที่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เงินตัวเองตั้งแต่จบผมวิเคราะห์ตั้งแต่จบเลยนะพื้นฐานอย่างที่1ตำรวจส่วนใหญ่นะครับต้องอยู่ห่างจากภูมิลำเนาตัวเองไม่ค่อยจะมีหรอกครับเช่นเป็นคนสมุทรปราการแล้วจบมาจะได้อยู่สมุทรปราการนะผมพูดเนี่ยคือตัวผมเองผมอยู่สมุทรปราการก็จริงแต่เวลาผมจบไปนู่นผมไปอยู่นราธิวาสนะฮะตอนเป็นนักเรียนผมเฮี้ยวมากไปอยู่นราธิวาสผมยังพูดเสมอว่าถ้าสิงคโปร์เป็นประเทศไทยผมก็อยู่สิงคโปร์อ่ะคงอยู่ไกลบ้านไกลเมืองแล้วไปถึงจะอยู่ยังไงจะอยู่ให้ได้นะฮะบ้านพักนะจะเข้าบ้านพักเนี่ยมันมีอะไรให้บ้างนะมันคือยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้ไหมตำรวจต่างประเทศเอาว่าบ้านติดเราเลยนะมาเลเซียเนี่ยเขาใช้สโลแกนว่ายกกระเป๋าเข้าอยู่ได้นะครับพวกอาวุธประจำกายนะครับปืนวิทยุสื่อสารโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเขามีให้แต่ประเทศไทยทุกอย่างซื้อเองทั้งหมดและเนี่ยผมพิจารณานะมันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหนี้สินของตำรวจครับถ้าพ่อแม่ซัพพอร์ตได้มีเงินมีทองอันนี้ไม่ว่ากันคงจะมีพ่อแม่คอยสนับสนุนแต่ตำรวจส่วนใหญ่มันมาจากลูกตาสีตาสานะครับคนยากจนคนที่ไม่ได้มีต้นทุนทางสังคมสูงเพราะฉะนั้นถ้าจบมาปั๊บเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่จะต้องใช้เงินตัวเองซื้อเนี่ยมันมักจะมาจากการก่อหนี้โดยสวัสดิการสหกรณ์
คือพูดง่ายๆนี่คือปัญหาเริ่มต้นของตำรวจเลย เป็นหนี้สากลเพื่อจะเอาเงินมาใช้ทำงาน นี่อาจารย์กำลังจะวาดภาพให้เห็นว่าเส้นทางของการเป็นตำรวจคือยังไง ใช่ แบบไม่ต้องกักไม่ต้องมาเหนียมไม่ต้องมานั่งสร้างภาพให้เห็นแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงในปัญหานี้นะ อาจารย์กล้าพูดแบบนี้หลายคนเนี่ยมีคนคอมเมนต์บอกหุ้ยอาจารย์พูดอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นอาจารย์ได้แล้วนะสอนตำรวจเนี่ยมาสะท้อนแบบเรื่องราว การเป็ ดัก น ๆแบบ อาจารย์โรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมาเป็นอาจารย์เลยนะครับจบโรงเรียนในร้อยแล้วเนี่ยผมจะต้องไปเป็นตำรวจอยู่ข้างนอกก่อน จะต้องลำบากเหมือนพี่น้องตำรวจทั่วๆไป และในวันนี้เนี่ยผมมีลูกศิษย์ทุกระดับ มีตั้งแต่นักเรียนใน 10 มีนักเรียนในร้อยมีดาบเป็นในร้อยก็เป็นลูกศิษย์ผมกอนกอสอะไรต่างๆหลักสูตรเทพทั้งหลายเนี่ยผมก็ต้องสอน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจหัวอกของตำรวจเป็นอย่างดี วันนี้ผมบอกเลยดีใจเหลือเกินที่ถกไม่เถียงเนี่ยเชิญมาในวาระก่อนที่จะเลือกตั้งเพราะผมอยากให้คนหลายๆ คนที่อยู่ในสังคมเราคือพูดง่ายๆทุกๆคนรวมถึงข้าราชการตำรวจต้องลองดูครับจะเลือกพรรคไหนอันนี้ผมเป็นกลางนะแต่อยากให้สติอย่าไปมองแค่ว่าเงินนะครับที่เขาเอามาให้เราแต่ต้องมองว่านโยบายการบริหารประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณมีปัญหาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและชอบโทษตำรวจนะครับใน Facebook ของผมเนี่ยถ้าเวลาโพสต์อะไรดีๆนะไม่ค่อยมี engagement คนไม่ค่อยคอมเมนต์โพสต์ในเรื่องแบบดราม่าสุดๆนะเนี่ยล่าสุดลองไปดูเพจอาจารย์ช้างนะครับนะผมเนี่ยบอกว่าโดนตำรวจด้วยการด่าว่าอาจารย์ช้างหิวแสงวิ่งมาหาแสงใช่ครับผมมาหาแสงแต่ผมมาหาแสงที่เป็นแสงสว่างส่องทางธรรมให้ใจของคนที่มืดบอดนี่เอาแบบสไตล์อาจารย์เบียร์เลยเพราะอะไรเพราะคนเนี่ยมองเห็นแต่ด้านที่ไม่ดีของตำรวจแต่ลืมคิดว่าไอ้ต้นตอของปัญหาของตำรวจมันเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคาดหวังเป็นยังไงฮะผมบอกตรงนะครับด้วยความเคารพนะใครจะเป็นไม่รู้นะอยากให้ท่านเชิญผมไปเล่าให้ฟังว่าปัญหาตำรวจเป็นยังไงเพื่อจะไปแก้ไของค์กรของตำรวจไปในฐานะอาจารย์ช้างครับแล้วไปเสร็จกลับมาผมก็ไปอยู่ที่เดิมผมไม่ได้วิ่งเต้นขอตำแหน่งที่ดีกว่านี้เพราะมันเป็นจิตวิญญาณของผมแล้วผมจะขออยู่ในหน้าที่นี้ตลอดชีวิตแต่คราวนี้เนี่ยมันไม่มีใครเล่าให้ท่านฟังมั้งว่าปัญหาของตำรวจเป็นยังไงนะครับมันจึงนำมาสู่เอกสารลับที่ผมอยากจะเอามาเสนอในรายการนี้ครับเปิดเลยครับอันนี้คือเอกสารลับของใครเนี่ยดูชื่อนะครับพันตำรวจโทธนันวัฒน์ธีรพัชยาคุณนะครับนี่คือข้อมูลส่วนบุคคลเลยเอามาเปิดเผยอาจารย์ยินยอมฮะบอกกับน้องเขาเลยว่าตกใจตอนที่เอามาให้น้องอาจารย์มันไม่ใช่อาจารย์เบียร์ผมยังตกใจนี่เฮ้ยอาจารย์นี่อะไรอ่ะนี่คือสลิปเงินเดือนฮะแล้วอาจารย์บอกว่าเอาออกเอาขึ้นเลยใช่เอาให้ดูว่าชื่อของอาจารย์แล้วก็ให้เห็นตัวเลขด้วยใช่ครับต้องการบอกอะไรฮะจากอันนี้คือต้องการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนข้าราชการตำรวจเนี่ยมันก็เป็นไปตามฐานเงินเดือนของข้าราชการนะครับที่เป็นปกติอย่างเช่นข้าราชการพลเรือนหรือข้าราชการตำรวจทหารเนี่ยพอทำงานมาในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเงินเดือนควรจะได้เท่านี้ผมเองเนี่ยทำงานเป็นตำรวจมาประมาณ31ปีนะครับบรรจุตั้งแต่ปี38ตอนเป็นนักเรียนในร้อยปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนอยู่ประมาณ 54,000 ถ้าเห็นนะครับถ้าเห็นตัวเลขมันตัวค่อนข้างเล็ก 54,000แต่ผมตกใจรายจ่ายครับรายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวก่อนอาจารย์ไอ้54,000คือรายรับใช่ไหมรายรับนะครับรายรับสุทธิแล้วมันมีช่องต่อมาคือรายจ่ายฮะรายจ่ายอยู่ประมาณ 40,000เนี่ยผมกำลังจะเปิดในมันยังไม่ขึ้นในไลน์ผมน้องๆเขาส่งมาให้ผมมันยังไม่ขึ้นโทษทีนะฮะผมใช้เน็ตอะไรเหรอนั่นไงอาจารย์ผมไม่อยากพลาดพิงผมใช้ทุกเจ้าแล้วครับมันยังไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไรแต่รายจ่าย 40,000 กว่าแล้ว40,000 กว่ามันคืออะไรฮะอาจารย์ทำไมรายจ่ายมันเยอะกันนะเอามาแล้วหลายคนอาจจะมองว่าอาจารย์ช้างฟุ่มเฟือยหรือเปล่านะใช้เงินผิดประเภทหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วสุดท้ายมีรายรับอยู่แค่ประมาณ 11,000 กว่าบาท 11,000 กว่าบาทใช่แล้วถามว่าจะอยู่ได้ยังไงอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆแต่อันนี้เนี่ยคือเคสของผมไม่ได้เกิดมาจากที่ว่าผมเอาเงินไปใช้ผิดประเภทติดการพนันหรือมีหนี้สินล้นพ้นตัวอะไรอย่างนี้แต่ผมเนี่ยคืออายุประมาณนี้มันต้องหาทางลงให้ชีวิตแล้วผมคงไม่ได้เป็นตำรวจยันอายุ72ประมาณ60เนี่ยอย่างดีที่สุดอยากจะเป็นต่อเขาก็ไม่ให้เป็นคราวนี้เราเริ่มมองบั้นปลายชีวิตเราอยากเป็นอะไรอยากจะทำอะไรอยากใช้ชีวิตยังไงผมก็คิดว่าในกำลังความสามารถที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมอยากจะลองใช้ชีวิตในแบบที่ว่าสงบนะผมได้อยู่เมืองตลอดนะแม้กระทั่ง3,000 นครปฐมมันก็ยังถือว่าเป็นเมืองแต่ผมอยากไปอยู่ในแบบที่สบายๆอยู่กับธรรมชาติแล้วก็มีเพื่อนฝูงแวะเวียนไปมาผมได้ตัดสินใจอยากทำพูลวิลล่าอย่าบอกนะว่าไอ้นี่คือเป็นกู้เหรอถูกครับก็คือมันเป็นลำดับขั้นตอนทำมาหากินเก็บได้ส่วนหนึ่งสอนหนังสือเขียนหนังสือขายงานวิทยากรงานบรรยายมาออกรายการมาได้เงินอยู่แล้ว
นึกออกไหมครับแต่เงินเดือนตำรวจเราเนี่ยมันเป็นฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างมั่นคงมันขึ้นเป็นสเต็ปเล็กๆน้อยๆแต่เฉลี่ยเนี่ยจาก 40,000 50,000อะไรมาแล้วเราก็เก็บเงินมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองคือเราอยากทำธุรกิจในลักษณะมีที่พักเป็นพูลวิลล่าเราก็มีเงินอยู่สักประมาณล้านกว่าบาท2 ล้านนะครับแล้วเราก็เลยใช้วิธีการกู้สหกรณ์เพิ่มเพื่อหาทางลงให้กับชีวิตต้องทำแผนตัวเองเหมือนกันใช่แต่คราวนี้เนี่ยเข้าใจแล้ว แล้วเราจะใช้เงินยังไงในอนาคตก็คือว่าเราก็ต้องหาต่อในช่วงนี้เลยขยันเป็นพิเศษนะก็คือเขียนหนังสือขายอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้มันซัพพอร์ตได้งานสอนงานบรรยายผมไม่เกี่ยงเลยซึ่งอาจารย์เป็นทั้งอาจารย์และยศอาจารย์ก็คือพันตำรวจโทใช่นี่คือให้เห็นเลยของจริงเป็นอย่างนี้ถูกแต่ถ้าเป็นพันตำรวจเอกจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงมีเงินประจำตำแหน่งจะได้อีกประมาณ 10,000 บาทโอเคในการเป็นพันตำรวจเอกโอเคเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่รู้จะเป็นใครนะครับอาจารย์ช้างเสนอตัวแล้วถ้าอยากจะฟังปัญหาของตำรวจจริงๆจะเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านเอาไปพิจารณาประกอบการพิจารณาพอเล่าเสร็จผมก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมผมไม่ได้ว่าอยากเล่าให้ท่านฟังและอยากอยู่กับท่านนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจเจตนาผิดผมไม่ค่อยไม่โหนใครไม่ชอบวิ่งเต้นเส้นสายพุ่งข้ามชาเนี่ยผมไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ผมอยากจะอยู่ของผมแบบนี้อยากจะทำงานในมุมของอาจารย์ที่สอนหนังสืออยู่กับนักเรียนเห็นความเติบโตเจริญก้าวหน้าเหมือนไม่กี่วันก่อนนะนักเรียนเพิ่งจบเมื่อวันที่2ผมก็ดีใจที่ได้เห็นนายตำรวจใหม่จบมาด้วยความคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการบริหารดูพี่ๆน้องๆชาวตำรวจเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆชาวตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงใช่ครับอาจารย์วันวิชิตก็เป็นลูกหลานของทหารไม่ได้ตำรวจแต่ก็คือคนที่ดูแลประเทศนี่เขาก็ดูแลความเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องประชาชนถูกต้องไหมครับผมขออนุญาตให้กำลังใจแล้วก็อาจารย์ช้างนะครับว่าผมว่าตำรวจผมอ่านคอมเมนต์ผมไม่สบายใจว่าคนไปในลักษณะที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวอาจารย์ช้างหรือลักษณะเงินเดือนของตำรวจว่าประมาณว่ามีคนลำบากกว่านี้อย่างเงี้ยอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่น่าสงสารมากที่สุดอาชีพหนึ่งพร้อมกับควบคู่กับการที่ถูกตำหนิถูกเกลียดชังต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้ถามว่าน่าสงสารไงว่าบางคนจบมาพูดอาจารย์ช้างพูดถูกผมเห็นละไม่ต้องในต่างจังหวัดในกรุงเทพเนี่ยแหละแต่ละสน.ดูบ้านพักข้าราชการเลยครับของตำรวจเนี่ยโกโลโกโซแค่ไหนบางคนเนี่ยไม่มีเขาอยากจะมีแผนวางอนาคตอยากจะเกษียณมีบ้านตัวเองแต่บางคนเนี่ยอยู่จนเกษียณยังไม่สามารถย้ายออกได้ไอ้น้องๆที่บรรจุจบมาก็หาที่อยู่ไม่ได้กลายเป็นภาระเรื่องบ้านพักอาศัยเนี่ยระบบสวัสดิการเพราะว่านายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานกตรแต่ยุคสมัยเนี่ยด้วยความเคารพที่ยังพอมีเหลืออยู่นะที่ผมต้องพูดอย่างนี้แล้วกันว่าคนมาเป็นประธานกตรกี่ยุคกี่สมัยก็จะไปวุ่นวายกับการเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายนะเป็นมิชชั่นเป็นภารกิจหลักมากกว่าที่จะไปปรับปรุงเรื่องสวัสดิการเรื่องขวัญกำลังใจเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ของเขานะครับเรื่องปืนเรื่องน้ำมันผมได้ยินตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วตั้งแต่ยังไม่ทำบัตรประชาชนว่าตำรวจจะต้องออกเองบ้านพักตำรวจโทษนะฮะเหมือนบ้านพักข้าราชการรถไฟหรือถ้าครูบ้านนอกในต่างจังหวัดชั้นใดชั้นนั้นไม่มีเฟอร์นิชก็คือทุกอย่างต้องซื้อนะครับแล้วก็มีไม่น้อยที่ครอบครัวที่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่าภรรยากลายเป็นหลังบ้านไปบ้านแต่เดี๋ยวนี้คู่สมรสของตำรวจก็ปากกัดตีนถีบก็ต้องมาช่วยทำมาหากินทำนู่นทำนี่อาชีพที่สุจริตที่จะทำได้ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเห็นเรื่องหลายๆเรื่องที่บางทีตำรวจเนี่ยมินเมย์หรือเข้าข่ายไปเรียกรับนะครับเพราะว่าตำรวจอยู่อย่างหนึ่งว่าที่เขาต้องถูกประชาด่ากับสังคมทุกวันคือการใช้ดุลพินิจเป็นอาชีพที่ใช้ดุลพินิจเยอะนะฮะทำไมคันนี้ปล่อยทำไมคันนี้จับคันนี้คนก็ด่าละอันนี้ผิดถูกไงไม่รู้คันนี้มันการใช้ดุลพินิจเนี่ยมันต้องมีคนที่ใช้ดุลพินิจถูกกับดุลพินิจที่คนตำหนินะครับมันกลายเป็นเรื่องของมาตรฐานของการชี้วัดอันนี้ผมเห็นใจว่าถ้าคนนี้เข้ามาแรงอื่นเลยว่า1เพราะว่าอำนาจตำรวจอยู่ในลักษณะการรวมศูนย์ใครได้เข้าถึงระดับเซ็นเตอร์ระดับผู้มีอำนาจตัดสินใจก็ได้ประโยชน์ก็จะไม่ลำบากแต่คนที่ไม่ได้เข้าถึงระบบเครือข่ายแน่นอนครับโทษนะฮะอาชีพตำรวจทำให้ผมเห็นใจว่าบางคนเนี่ยเป็นผบ.ตร.แต่เพื่อนรุ่นบางคนเกษียณเป็นพันตำรวจโทพันตำรวจเอกมีเยอะไปนะครับผมเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยเพื่อนไม่ดูแลหรือไงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือคนเขาก็บอกเฮ้ยเขาต้องมีคนดูแลอีกเยอะแยะให้ ครับ ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเนี่ย สำนวนคำเนี้คือมาจากตำรวจ ซึ่งความจริงมันมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมันไม่มีหรอกความเป็นธรรมดังนั้นบอกว่าฝ่ายการเมืองที่เข้ามานะครับจะต้องมาดูแลเรื่องสวัสดิการ ถ้าเขาความเป็นอยู่ชีวิตสภาพจิตใจเขาดี การที่เขาจะไปแสวงหาลาภที่มีพึงสกการะก็จะลดน้อยลง ยิ่งเป็นอาจารย์นะผมว่าคล้ายๆกัน ผมอาจารย์ช้างอาชีพพวกครูบาอาจารย์ก็คืออาชีพที่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเหยียบหลังเหมือนเป็นสะพานน่ะเป็นสะพานบุญอย่างหนึ่งอ่ะให้เขาก้าวข้ามสู่ฝั่งไปนั้นแล้วทุกคนแล้วเราก็ต้องอยู่ในที่ตั้งตรงนี้โอเคมีโอกาสก็จะช่วยในการที่ว่าอะไรให้กำลังใจกันละกันดังนั้นอย่าไปมองว่าตำรวจเป็นภาพกับการคอร์รัปชันคอปแอนด์คอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคอปเนี่ยต้องเป็นแคนทำได้ทุกอย่างให้กับประชาชนนะครับผมคิดว่ามันไม่แฟร์ที่ประสบการณ์สะสมของแต่ละคนที่ได้รับมาในเชิงลบแล้วจะมาตัดสินเพราะว่าให้โอกาสตำรวจเขาได้มาชี้แจงนะครับท่านจะชอบไม่ชอบผมรู้มันเปลี่ยนความเชื่อไม่ได้แต่ว่าทำให้เสียงเหล่านี้กระจายไปถึงผู้มีอำนาจบอกแล้วก็กลายไปว่าผมไม่อยากให้ผู้มีอำนาจถูกระบบมันดูดเพราะถ้าผมมีอำนาจผมจะเข้าไปแก้ตรงนั้นนี้แต่พอมีอำนาจจริงๆลืมในสิ่งที่ตัวเองตั้งปฏิญาณไปละอันนี้คือปัญหาครับผมก็เห็นคอมเมนต์เข้ามานะครับจะใช้คำว่าอาจารย์ช้างโดนทัวร์ลงอีกแล้วก็คงจะไม่ผิดในกรณีนี้นะครับไม่กล้าอ่านเลยเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าทำไมผมถึงถามอาจารย์ช้างในประเด็นนี้เพราะว่าจริงๆเราอยากให้ตำรวจดีขึ้นใช่หรือไม่ครับเราอยากให้วงการตำรวจมีตำรวจที่ดีๆที่เราพึ่งหวังได้ใช่หรือไม่ครับไม่ใช่ว่าตอนเนี้ยพอเกิดปัญหาอะไรปุ๊บวิ่งหาสื่อก่อนวิ่งหาอินฟลูเอนเซอร์ก่อนแทนที่จะวิ่งหาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพราะว่าองค์กรตำรวจมันมีปัญหาไงครับแล้วมันเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้นะฮะใช่ไหมอาจารย์ช้างก็อยากให้เห็นการแก้ไขเราก็อยากให้เห็นการแก้ไขถ้าสมมติวงการตำรวจมันดีขึ้นได้จริงมันก็ดีกับประชาชนดีกับประเทศชาติใช่หรือไม่ครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งถามนี่หลายคนบอกไปดูเสร็จนายพลรวยกันทั้งนั้นนายพลรวยกันทั้งนั้นแล้วรวยเพราะอะไรล่ะครับนั่นคือเหตุผลที่เรียนเชิญอาจารย์ช้างมาเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันสำคัญเพราะว่าคุณกำลังเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานเอาอย่างเงี้ยเป็นนายแล้วกันเป็นนายของตำรวจอีกทีนึงอ่ะนั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลทำไมถึงเรียนเชิญอาจารย์ช้างมาในช่วงนี้แล้วเจตนาของอาจารย์ช้างไม่ได้จะมาโอ้อวดว่ามีตังค์เยอะนู่นไม่ใช่นะครับแต่เห็นว่าอาจารย์ช้างอายุก็ไม่น้อยแล้วนะครับเขาก็ต้องหาทางหนีทีไล่ของเขาว่าหลังจากอีกไม่นานเนี่ยจะเกษียณแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปถูกต้องไหมฮะก็เลยเปิดให้เห็นว่าเนี่ยเขามีอย่างนี้แล้วเขาก็ไปกู้มาเพื่อที่จะไปทำหาเลี้ยงชีพของตัวเองแต่ไม่ได้มาขอความเห็นใจไม่ได้บอกว่าเขาลำบาก ไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนแต่ให้เห็นว่านี่คือความเป็นจริงและให้เห็นว่าน้องๆจบใหม่ต้องเจออะไรยังไงบ้างทำไมตำรวจถึงต้องเอาเงินตัวเองมาเติมน้ำมันอาจารย์เบียร์นี่คือเรื่องจริงนะมอเตอร์ไซค์ปืนทำไมต้องซื้อเองใช่เอาอย่างนี้ผมสัญญาเรื่องตำรวจนะพอดีมีรุ่นน้องอยู่ที่เท็กซัสเป็นคนไทยนี่แหละแต่ไปเป็นตำรวจที่เท็กซัสเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาว่าเขาเนี่ยรับสวัสดิการอย่างไรเขาใช้ชีวิตอย่างไรเงินเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนั้นมาเล่าให้ฟังแล้วผมเชื่อว่าเขาดูรายการผมอยู่ด้วยหมายถึงว่าตอนนี้น่าจะหลับอยู่แต่ว่าเขาดูอยู่นะเดี๋ยวยังไงผมขอข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์กันนะว่าต่างชาติต่างประเทศเนี่ยเขาดูแลตำรวจเขายังไงทำไมถึงแข็งแกร่งเข้มแข็งอย่างนี้นะครับแต่อาจารย์เบียร์นิดเดียวครับจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยตรงนี้รวมถึงคอมเมนต์ที่เข้ามาถล่มอาจารย์ช้างกันแบบโอ้โหนะฮะแต่จริงๆถ้าฟังนัยยะจริงๆของอาจารย์ช้างเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขากำลังจะสื่ออะไรถ้าคุณเข้าใจตรงนั้นโดยที่ไม่ด่วนตัดสินเนี่ยคุณก็โอเครับได้กับรับไม่ได้อีกเรื่องนึงนะครับแต่ถ้าทัวร์ลงนี้จริงๆขออนุญาตก่อนที่จะไปถึงอาจารย์เบียร์นิดนึงได้ไหมครับนิสัยคนไทยเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งคืออ่านหนังสือไม่เกิน3 บรรทัดดูคลิปไม่เกิน30 วิเพราะฉะนั้น TikTok มันถึงมาแรงไงเพราะว่าถ้าให้ดูเป็น YouTube แบบดูทีครึ่งชั่วโมงนะไม่ค่อยดูแต่อะไรสั้นๆเนี่ยแล้วเสพง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วด่วนตัดสินนี่คือคนไทยเพราะฉะนั้นผมไม่ว่าหรอกเรื่องปกติจะด่าจะว่าอะไรไม่ว่าไปด่าต่อที่เฟซผมได้นะฮะอันนี้ยินดีครับต้อนรับครับลานจอดรถทัวร์ใหญ่มากถ้าเขาด่าแล้วเขามีความสุขใช่ เราก็ถือว่าเราได้บุญหรือเปล่าอาจารย์ เอาจริงๆผมเคยพูดอย่างนี้นะใครที่คอมเมนต์เข้ามานึกออกไหมแล้วมันเป็นการระบายความในใจนึกออกป่ะคือเขาอาจจะไม่มีที่ไประบายเขาจะมาระบายด่าไอ้ทินโง่มึงไอ้หาอะไรโอเคถ้ามันทำให้คุณมีความสุขผมถือว่าผมได้บุญนะแต่ถ้าคอมเมนต์อะไรที่ผมคิดว่าเฮ้ยว่าเขาพูดถูกว่ะเขาตำหนิเราแล้วเราต้องรับฟังเฮ้ยเรารับฟังแล้วเราไปปรับปรุงตัวเราเองอย่างเงี้ย
ผมก็จะขอบคุณเขาด้วย บางคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยอาจจะแอบเล่นโทรศัพท์ในเวลางาน แล้วกลัวเจ้านายเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าห้องน้ำคอมเมนต์ผมก็ไม่ว่าไง เพราะผมเคยพูดหลายครั้งนะนอกเหนือจากพ่อแม่ของผมที่สั่งสอนผมที่บ้านด่าผมทุกวันที่บ้านเนี่ยก่อนที่ผมจะออกมาจากบ้านเนี่ยก็มีคุณผู้ชมที่ด่าผมนี่แหละครับที่ทำให้ผมได้มีสติต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณนะครับแต่ถ้ามาคอมเมนต์ที่มันเลอะเทอะไร้สาระผมก็ถือว่าทำบุญอาจารย์เบียร์มีความคิดยังไงครับ จริงๆต้องแยกเป็นประเด็น เนาะ อย่างอาจารย์เข้าใจประเด็นอาจารย์ช้าง เพราะเขากำลังพูดประเด็นที่ลำพังอาจารย์คิดว่ามันคงไม่ใช่ตัวเองหรอกเพราะว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าจริงๆมีงานหลายงาน อันนี้มันแค่พูดในมุมของตำรวจ ว่ามันมีปัญหาแบบนี้คือชี้แจงปัญหาให้เข้าใจ อันนี้คือมุมหนึ่งที่กำลังตีแผ่เรื่องของตำรวจออกมา ซึ่งอยากจะหารัฐบาลจริงๆเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในวงการตำรวจในการไปเรียกรับสวยไปเรียกรับอะไรซึ่งอยากจะหาจุดตรงนี้ แต่การสื่อสารเนี่ยมันอาจจะสื่อสารพลาดไปนิดนึงตรงที่ว่าพอเวลามันมาเปิดเผยเงินเดือนกับเงินกู้มันก็เลยกลายเป็นคนก็เลยเบี่ยงประเด็นไปเป็นประเด็นอื่นว่าไปกู้เงินเกินตัวอะไรไปเท่าที่อาจารย์อ่านคอมเมนต์แต่ความเป็นจริงที่อาจารย์ช้างถ้าอาจารย์นั่งฟังเนี่ยใช้สติในการฟังกันนิดนึงเนี่ยก็จะรู้ว่าอาจารย์ช้างแกแค่เสนอรายละเอียดว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ว่าเงินเดือนแต่หมายความว่าเขารู้สึกว่ามันต้องจ่ายเองทุกอย่างแล้วเงินเดือนมันไม่พอ ก็เลยเป็นเหตุให้ไปทำทุจริตเกิดขึ้นไปทำไปรับอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่าเราจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงควรจะได้สวัสดิการเพิ่มไอ้เงินเดือนจะเป็นฐานเท่าเดิมก็อาจจะไม่ได้ติดอะไรแต่ดูสวัสดิการอื่นที่เขาไม่ต้องมานั่งจ่ายเองอย่างเช่นที่คุณทินบอกน้ำมันปืนอะไรต้องซื้อเองหมดซึ่งความเป็นจริงมันจะต้องเป็นเรื่องของรัฐบาลจัดการหรือหน่วยงานตำรวจต้องจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้อาจารย์ไม่ไปก้าวล่วงเพราะจะไม่ทราบรายละเอียดโดยตรงแต่อันนี้คือสื่อสารให้เข้าใจแต่สิ่งที่อาจารย์จะสื่อสารคือการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์ในโลกไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนก็ตาม มันเป็นหนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นทุกข์แน่นอนเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเป็นหนี้อะไรไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ต้องยอมรับสภาพที่มันเกิดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่เราถ้าเรารู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายอันนี้ไม่ได้พูดถึงปัญหานะอันนี้พูดถึงการพอประมาณในการใช้จ่ายถ้ามันพออยู่ได้มันจะอยู่ได้ในปัจจุบันขณะแล้วจะไปว่ากันในหลังเกษียณอะไรไปมีเงินบำเหน็จบำนาญอะไรก็ว่ากันไปตามเหตุแต่สุดท้ายแล้วการเป็นหนี้มันเดินมาซึ่งความทุกข์แน่นอนการไม่รู้จักพอประมาณในการใช้ชีวิตเดินมาซึ่งความทุกข์แน่นอนแต่สุดท้ายสิ่งที่จะเรียกร้องไม่ใช่เฉพาะในวงการตำรวจหรือข้าราชการแต่อยากจะเรียกร้องทั้งหมดในวงการมหาภาพเลยว่าไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตามชุดใดก็ตามควรแก้ไขปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่การทุจริตคอร์รัปชันในวงการตำรวจในวงการครูก็น่าสงสารที่เห็นหลายอย่างในโรงการศึกษาเงินเดือนน้อยเกินไปแต่ต้องแบกภาระหนักใหญ่สื่อการเรียนการสอนอาจารย์เคยเจอบางทีก็จะต้องจ่ายเองโดยที่ไม่มีใครมาซัพพอร์ตในเรื่องนี้แต่จำเป็นต้องใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อเพราะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เหมือนกันบางทีก็ต้องออกเองเพราะว่ามันเป็นของแล้วมันไม่ได้แต่มันเป็นสิ่งสำคัญกับนักศึกษาที่จะให้เขาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปก็จำเป็นเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอาจารย์จะเรียกร้องรัฐบาลชุดไหนก็ตามที่เข้ามาอยากให้เป็นรัฐบาลที่มีคุณธรรมในการจัดการดูแลพื้นฐานของประชาชนจริงๆอาจารย์ไม่มีเงินเดือนเพราะอาจารย์ใช้ชีวิตของตัวเองคืออาจารย์ขายน้ำพริกของตัวเองเลยไม่มีเงินเดือนของตัวเองก็อาจารย์ก็ขายไปตามเหตุตามปัจจัยแต่คนที่มีเงินเดือนหลายคนเงินเดือนไม่พอจริงๆประเด็นอาจจะเข้าใจได้อย่างคนฟังเนี่ยหลายๆคนก็เงินเดือนมีแล้วมันน้อยเกินไปการใช้ชีวิตการเป็นอยู่มันยากลำบากอาจจะเข้าใจเพราะเวลาไม่พอทุกคนจะใช้เหมือนกันเมื่อมีความอยากคือตัณหามันจะเกิดการแสวงหาเพื่อมาตอบสนองต่อความอยากของตัวเองสุดท้ายทุกคนก็เป็นหนี้เพราะนั้นเอาล่ะทุกคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยไม่ต้องไปตำหนิใครทั้งนั้นเพราะตัวเองก็กู้หนี้ยืมสินเพื่อตอบสนองต่อความอยากของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้นเพราะนั้นไม่ต้องไปว่าใครอาจารย์พูดเสมอว่าเวลาจะตำหนิติติงใครตัวเองต้องดีก่อนถึงจะสามารถตำหนิผู้อื่นได้เพราะนั้นคำถามคือเรายังเป็นหนี้อยู่ไหมถ้าเรายังเป็นหนี้อยู่แปลว่าเราก็ไม่รู้จักพอในการแสวงหาลาภสักการะชื่อเสียงเงินทองของตัวเองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่วงการตำรวจจะมีหนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกวงการครูจะมีหนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะพวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นหนี้ด้วยกันทั้งสิ้นเพื่ออะไรสุดท้ายมันกลับมาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองอยู่ดีวิธีการดีที่สุดคืออะไรแก้ไขที่ตัวเองใครยอมรับการกระทำจากการเป็นหนี้ของตัวเองได้ก็ยอมรับความทุกข์ที่ตัวเองเกิดขึ้นก่อขึ้นเองแล้วแก้ไขที่ตัวเองไม่ต้องไปแก้ไขที่คนอื่นส่วนรัฐบาลมีหน้าที่ชุดใหม่เข้ามาดูแลแก้ไขปากท้องประชาชนแก้ไขเงินเดือนหน่วยงานใดก็ตามหรือจะไปแก้ไขอะไรตรงไหนเพื่อเพิ่มออปชั่นให้เขาสามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในฐานของเงินเดือนเขาได้โดยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ได้หรือโดยที่สุดแล้วเนี่ยโดยไม่ต้องไปรับอะไรการทุจริตคอร์รัปชันช่วยแก้ไขให้เป็นมหาภาพทั้งหมด
เพราะรัฐบาลต้องแก้ทั้งหมดอย่าแก้แค่ตำรวจอย่าแก้แค่ครู แก้พนักงานยากจนรัฐบาลอะไรทั้งหมดหน่วยงานราชการทั้งหมดแก้ให้หมดเลย เพราะมันมีปัญหาจริง ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่หน่วยงานตำรวจไง ถูกครับ ข้าราชการที่อยู่ตามเขตสำนักงานมันก็มีการรับ ถูก อะ ครั ไร บ กันหมด ครับ อาจารย์การก่อสร้างจะทำอะไรก็ลำบากไปหมดการรังวัดการอะไร อาจารย์โดนเหมือนกันแหละ มันก็มี ก่อสร้าง ใช่การ ไปที่ไหน ก่อส ฮะ ร้าง ขอก่อสร้าง มันก็ต้องไปติดต่อ ไปที่ อะไรอย่าง เขตที่อะไร ซึ่งบางทีมันก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่มันมีความวุ่นวายแต่อาจารย์ไม่ได้เกิดจากตัวเอง แต่หมายถึงว่าลูกศิษย์ที่อาจารย์รู้ อ๋อ แล้วก็ โอเค เพราะอาจารย์ยังไม่ได้ไปเดินไปก่อสร้างแบบนั้น อ๋อครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปกระทบกับเขตที่อยู่ใกล้เคียงกับอาจารย์เนี่ยยังไม่มี โอ้ยไอเรื่องราวเนี่ยก่อสร้างผมก็เจอ อ่ามี มีคนมาเล่าให้ฟังอ่ะ ไปไง ไม่รู้เล่าให้ฟังเออทำทุกอย่างแบบโอ้โหเกินมาตรฐานที่เขาวางไว้นะโอ้ยแต่แบบไม่ยอมออกใบทันทีอ่ะช้ามากเลยช้ามากเลย เขา นะ ต้องการการดูแล ลื่นไหลอ่ะต้องหยอดน้ำมันหน่อยะ ต้องการ เป็นอย่างเงี้ย ดูแล ถูกต้องนะดีกว่ามาตรฐานอีกนะอันนี้พี่เขาเล่าให้ฟัง ครับ อยู่พื้นที่ภาคใต้พูดไม่ด้วยจังหวัดไหน ถ้าพูดจังหวัดนั้นปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีเลยมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ตำรวจเนาะอาจารย์เบียร์เนาะ ใช่ มันก็หลายๆหน่วยงาน มันทั้งหมดเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยต้องตั้งใจฟังดีๆว่า อันนี้แค่เป็นตัวอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกวงการเนี่ยมันมีความชั่วความเลวหมดแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าจะชั่วจะเลวแบบไหน ครับ อาจารย์ไม่พูดว่าชั่วเลวเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่ได้ แค่ชั่วก็คือชั่ว ไม่ดีก็คือไม่ดี รับก็คือรับผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก ครับ เพราะฉะนั้นเวลาผิดเราก็ตำหนิติติงตามธรรมเวลาถูกเราก็เยินยอสรรเสริญตามธรรม ครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่รัฐบาล ที่อาจารย์ช้างเรียกร้องคือให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ช้างก็เสี่ยงเหมือนกันนะเสี่ยงเอาตัวเองเข้ามาจนทัวร์ลงอย่างเงี้ยซึ่งความเป็นจริงอยากให้ตั้งใจฟังว่าความเป็นจริงเขาเรียกร้องรัฐบาล ไม่ใช่ให้เห็นใจตำรวจ แต่ให้แก้ไขอันนี้คือส่วนหนึ่งใช่มันมีปัญหาทุกส่วน ให้แก้ไขทุกส่วนเลย อันนี้จากประสบการณ์ของอาจารย์ไงเป็นครูบาอาจารย์นะฮะเป็นครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเขาก็อยากจะสะท้อนปัญหาเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุถูกต้องไหมก็เหมือนสมมติเราปวดตรงนี้เราไปหาหมอเราก็คาดหวังว่าหมอให้แก้ปัญหา ที่ต้นเหตุให้เจอว่ามันคืออะไรแล้วแก้มันนะไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคุณผู้ชมครับเอาละจากเรื่องนี้ผมขออนุญาตไปต่ออีกอันหนึงนะฮะเป็นที่ฮือฮาอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าเพจป๋าต่อยเพิ่งโพสต์นี้ใช่ไหมเปิดได้ไหมขอบคุณเพจป๋าต่อยได้ไหมหรือไงผมแค่ขอบคุณเพจป๋าต่อยได้ไหมเปิดสิครับอ๋อยังไม่ได้เหรออ๋อได้แล้วอ๋อผมนึกว่าอันนี้ไงอะไรวะครับเนี่ยกำแพงเพชรเขต 1คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นชัดเลย เห็นไหมฮะ อ๋อใบมันไม่เท่ากันใช่ไหม อันนี้เขาเมากันแล้วเขาก็แชร์กันเยอะตอนนี้เริ่มแชร์กันแล้วพอดีทีมงานก็ตาดีเนาะไปเห็นเนาะเพราะมันเริ่มเป็นไวรัลขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะมันได้ไหมอาจารย์ มันต้องมาตรฐานเดียวกันสิครับ อันนี้ต้องถามกกตนะ อันนี้คือกำแพงเพชรเขต 1นะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับใบกระดานที่เป็นประวัติใช่ไหมของผู้สมัครนะครับว่ามีสมัครชื่ออะไรเขตไหนพรรคไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งที่ออกมาชัดเจนมากเลยใบอาจจะกรอกไม่ทัน แล้วพอดีเขามีใบนี้พอดีผมเลยมาแปะหรือว่าเป็นแค่ส่วนเสริมผมไม่แน่ใจเป็นออปชั่นเสริมหรือเปล่า ของกกตเนี่ยนะครับ ต้องอธิบายกกตที่รับผิดชอบเขต หรือกกตจังหวัดเนี่ยต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ คือกรณีที่ผ่านมาในการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่1เรามันจะเห็นว่ารูปของผู้สมัครบางพรรคหายใช่ไหมครับ อันนี้เขาเข้าใจว่าปริ้นหรือการอะไรหรือการเรียงลำดับมันผิดพลาดอะไรก็ว่ากันไปมันอธิบาย แต่เนี่ยมันเรื่องทางเทคนิคก็อธิบายยาก มันเสริมหรือเปล่าผมเพราะว่าไอ้ที่เป็นรูปเล็กๆที่เหมือนชาวบ้านเขาอาจจะมีของเขาอยู่แล้วอันนึงหรือเปล่าแล้วอันนี้ไปแปะเสริมหรือเปล่าใครไปแปะเสริมหรือเปล่าเราไม่รู้ เสริมคนก็ต้องถามว่าอ้าวถ้ามีอยู่แล้วไปเสริมได้ยังไง มันผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นอีก เพราะว่าด้วยความเป็นธรรมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าในกระดานเนี่ยมันมีประวัติของคุณไผ่ลิกอยู่ในนั้นแล้วหรือเปล่าเบอร์สองเห็นไหมมีใช่ไหมเพราะมันเป็นตัวเล็กไงผมมองไม่เห็นมีอยู่แล้วขั้นที่2เห็นไหมมีอยู่แล้วแล้วก็มีใบนี้เสริมแล้วคนอื่นทำไมติดเพิ่มไม่ได้ถ้าจะติดอันเนี้ยก็1และ2เอางี้มีสิทธิ์ติดได้เพิ่ม เดี๋ยวให้ทีมงานกกตจังหวัดต้องเอางี้เดี๋ยวให้ทีมงานโทรหาให้น้องโฟมี่เนี่ยโทรหาพี่ไผ่เลยเดี๋ยวถามพี่ไผ่เลยว่าตกลงพี่ไผ่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีประวัติของพี่อยู่แล้วดิทำไมมันมีใบนี้เพิ่มขึ้นมาไม่รู้แกรู้เรื่องหรือเปล่านะเขายังไม่รู้เนาะลองโทรถามดูนะครับแต่ในระหว่างที่รอโทรศัพท์เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับไปที่คุณเต้มงคลกิจนิดนึงนะครับเดินทางไปที่กกตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากวันที่4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคุณแสวงบุญมีเลขากกต
นะก็กล่าวถึงกรณีที่คุณเต้นะซึ่งเป็นเลขาพรรคทางเลือกใหม่และในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับหาเสียงโดยชูนโยบายเปลี่ยนโลกเช่นจุราสสิค พาร์คไดโนเสาร์มีชีวิตเที่ยวอาบอบนวดคนละครึ่ง เป็นต้นนะครับ โดยกกตและคณะกรรมการตรวจสอบได้มีการพิจารณาแล้วเห็นว่านโยบายบางอย่างของพรรคเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายหรือเป็นไปไม่ได้ จึงมีหนังสือถึงพรรคเลยนะฮะพร้อมให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำความผิดกฎหมายหรือไม่ และคุณเต้เองก็มีการไลฟ์นะฮะชี้แจงเรื่องดังกล่าวก็คือเมื่อวานนี้ พร้อมกับมีการท้าต่อยเลขากกตคุณแสวงบุญมีด้วยนะฮะอ้าวพูดว่าอย่างไรไปฟังเสียงครับ แล้วที่แจกเงินคนละครึ่งยังแจกได้แล้วประชาชนจะเอาเงินคนละครึ่งไปต่อยอดคือไปซื้อบริการอาบอบนวดมันผิดตรงไหนอะมันไม่ผิดคุณแสวงคุณอย่าบอกนะคุณไม่เคยเที่ยวอาบอบนวดผมจะจับคุณไปสาบานเลยนะวัดพระแก้วว่าคุณไม่เคยไปเที่ยวอาบอบนวดพรุ่งนี้นะครับผมเรียนเชิญพี่น้องประชาชน 10 โมงครึ่งไปพร้อมกันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะไปกันให้มากที่สุดเท่าที่มากได้แล้วพี่เต้จะไปชี้แจงในแต่ละข้อแต่ละนโยบายนะครับแล้วถ้าพี่แหวงว่างๆนะครับก็ลงมานะครับมาหาผมนะครับแล้วก็ถอดเสื้อมาด้วยนะฮะถอดเสื้อมาด้วยเราจะต่อยกันที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับผมต่อให้พี่แหวง2 มือนะครับผมมือเดียวนะครับก่อนผมจะต่อยกับพี่แหวงเนี่ยผมจะวิดพื้นก่อนที100 ทีนะครับผมอั้นปัสสาวะมาสักพักหนึ่งเลย อาจารย์ยังไง ผมก็ฟังแล้วไม่มาเกรงใจมันใกล้เดี๋ยวค่อยว่ากันพอฟังนี้แล้วผมแบบอาจารย์ไม่ได้ด้อยนโยบายของคุณเต้นะครับแต่นโยบายของคุณเต้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยต้องมีนิวเคลียร์ก็คือซื้อนิวเคลียร์10 ลูกละประมาณ640 ล้านบาทนะครับหรือแม้แต่การสร้างเซ็นทรัลบนดาวอังคารนะฮะสร้างเซ็นทรัลบนดาวอังคารนะครับเที่ยวอาบอบนวดคนละครึ่งพูดไปแล้วโคลนิ่งไดโนเสาร์พูดไปแล้วความเท่าเทียมสตรีก็คือหญิงมีสามีได้ไม่เกิน4 คนและผู้ชายก็มีภรรยาได้ไม่เกิน4 คนอันนี้เป็นต้นนะครับที่เขาชูแบบนี้นะครับคราวนี้ไม่ได้ด้อยนโยบายด้อยค่านโยบายทั้งสิ้นนะแต่อยากถามอาจารย์บรรวิชิตฮะแบบตรงไปตรงมาถ้าคนเลือกเขาจำนวนมากพอที่ทำให้คุณเต้เข้าไปอยู่ในสภาได้จริงๆเนี่ยนโยบายแบบนี้มันผลักดันได้ไหมคำถามนั้นมันไม่ได้สักนะฮะอาจจะมีนโยบายตัวหนึ่งมีวันหนึ่งมั้งที่แกพูดถึงเรื่องของเงินของคนเกษียณของข้าราชการพวกครูพวกอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้เข้าท่าที่สุดที่ว่าผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสมากที่สุดนอกนั้นก็ผมคิดว่าคงกลายเป็นตำนานของการหาเสียงที่อยู่ในเรคคอร์ดเป็นบันทึกสำหรับคนที่อยากนึกถึงการหาเสียงแบบมีสีสันผมคิดว่าก็คงไม่หาใครเทียบเคียงกับแกได้ละนะครับแล้วก็ผมคิดว่าหลายคนไม่น้อยลุ้นว่าในวันที่8คะแนนของพรรคของแกเนี่ยผมยังจำชื่อไม่ได้ไอ้ใหม่ๆเนี่ยมันเยอะไปหมดผมไม่กล้าออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าไปนั่นเขาก็หมายความว่าคะแนนเสียงจะมากกว่าพรรคที่พูดง่ายๆว่ามีผู้นำโดดเด่นเพียงคนเดียวหรือไม่นะหลายคนเดี๋ยวนี้พวกพรรคเล็กที่มีผู้นำคนเดียวเนี่ยกล่าวว่าจะมาคนเดียวเนี่ยถ้าแพ้ของคุณมงคลกิจเนี่ยเพราะว่าต้องพิจารณาอะไรหลายอย่างเรื่องกลยุทธ์การหาเสียงเสน่ห์หรือการสร้างพื้นที่ให้เป็นข่าวหรือการครอบครองพื้นที่สื่อเนี่ยเรามีอะไรสู้เขาไม่ได้อันนี้คือเป็นเรื่องกลยุทธ์นะไม่ได้พูดเรื่องเนื้อหาสาระว่าความอะไรต่างๆนะว่าทำได้ไม่ได้แต่เหมือนว่าทำไมเขาสามารถสร้างพื้นที่ครอบครองสื่อสังเกตว่าก็แสดงว่า1นโยบายการหาเสียงเนี่ยคนรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาอันนี้ต้องพูดไปถึงเรื่องของในแง่เชิงประจักษ์ตั้งแต่ผมว่าจำความได้ประเทศไทยหายจนคนไทยหายจนนะนี่2569ประเทศไทยหายจนคนไทยหายจนพรรคการเมืองหลักๆเนี่ยก็จะชูแบบเนี้ยแล้วเป็นยังไงคนไทยยังหายจนอยู่ไหมก็ยังไม่หายจนนั้นคนก็เลยว่าคนรู้สึกว่าโอเคก็คงสนุกกับไอ้ความอะไรวาทกรรมแบบลาเวนเดอร์ฟังดูแล้วมันสนุกมีความสุขแม้รู้ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ตามนะครับเป็นไปไม่ได้เลยสักเรื่องแต่ ข้อมูลแบบเรียนรักภาพจำอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยผมก็เอาละ แกก็อาจจะมองว่าอิสลามอนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยาได้
ไม่เกิน4 คนใช่ไหมครับแกก็พลิกมุมกลับอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าคือการเรียนรักภาพจำอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยแล้วก็มาขยายโอกาสตัวเองเนี่ยมันก็นำไปสู่ความสนุกสนานของการแบบเพราะว่าวันหนึ่งเจอแต่เรื่องเขาเรื่องคลิปเรื่องเช้าเรื่องใช่ไหมฮะมันเครียดนะผมพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเอาเนี่ยในต่างประเทศมันก็มีพรรคการเมืองประหลาดอย่างเงี้ยนโยบายประหลาดในอังกฤษสมัยก่อนยังมีพรรคสไปเดอร์แมนเลยใช่ไหมหรืออย่างออสเตรเลียก็มีออสเตรเลียนเซ็กซ์ปาร์ตี้อันเนี้ยปาร์ตี้นะเซ็กปาร์ตี้นะปาร์ตี้พรรคการเมืองนะเซ็กซ์ปาร์ตี้แต่ถ้าไปดูดีเทลรายละเอียดก็คือการรณรงค์การใช้ถุงยางอนามัยการที่ผู้หญิงประกอบอาชีพงั้นต้องเข้าสู่อะไรมหาชนตั้งบริษัทการลงทะเบียนอย่างถูกต้องเขาก็ยังมีรากของความเป็นเหตุเป็นผลแม้ว่าการขับเคลื่อนการเมืองมันอาจจะขัดต่อจารีต หรือแบบขนบของประเทศนั้นๆผมคิดว่าอันนี้คือการเขย่าของรูปแบบของการหาเสียงแบบหนึ่งนะครับก็ต้องดูแหละว่าวันที่ 8 นี้หลังวันที่ 8 เนี่ยพี่เต้จะเข้าสภาหรือเปล่า ยากนะ แต่ถ้าเข้าได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ผมว่าคนจะสนใจมากนะจะได้เป็นผู้ที่โฟกัสข่าว แล้วพรรคที่ถูกเปรียบเทียบในระดับเหมือนว่าที่คาดหวังว่าตัวหัวหน้าพรรคหรือตัวแคนดิเดตจะมาผ่านเขาได้แค่คน2 คนเนี่ยแล้วไม่ได้เนี่ยโอ้ต้องทบทวนบทบาทกันครั้งใหญ่เลยอะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณผู้ชมครับจากเรื่องของคุณเต้นะฮะพอดีคุณไผ่เล็กในสายแล้วใช่ไหมครับคุณไผ่เล็กครับสวัสดีครับคุณไผ่เล็กครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จริงครับครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะฮะครับพี่เข้าประเด็นแล้วคุณไผ่เล็กทราบหรือเปล่าครับว่ามันมีประเด็นเรื่องของรูปโปสเตอร์ของคุณไปติดอยู่หน้ากระดานผู้สมัครในเขต 1กำแพงเพชรเนี่ยครับผมยังไม่ทราบดีเลยฮะเพราะแต่เท่าที่เมื่อกี้บอกแล้วเห็นรูปเนี่ยผมว่ามันน่าอาจจะติดผิดบอร์ดเพราะจริงๆมันมี2 บอร์ดเวลาหาเสียงอ่ะมันจะมีป้ายที่เขาให้ติดด้วยอันนึงแล้วก็ป้ายที่บอกอันนึงน่าจะประมาณนั้นนะครับอ๋อโอเคแสดงว่าคือจริงๆอ่ะทุกหน่วยเลือกตั้งอ่ะเขาจะมีป้ายให้ของสสทุกคนเนี่ยติดอยู่แล้วแต่รู้สึกว่ามันยังเท่าที่เมื่อกี้เร็วเช็คเร็วๆนะฮะก็คือว่าป้ายไอ้อันมันไม่ติดแล้วคือคนที่เราให้ไปทำงานอ่ะอาจจะไปติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมยังไม่แน่ใจแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ครับอ๋อแล้วคือตอนนี้มีการเรียกร้องเพื่อขอความชัดเจนจากกกต.ประจำจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับว่าให้ตรวจสอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบทำไมไปติดป้ายแบบนี้ครับมันจะไม่เป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมฮะไม่ไอ้เรื่องป้ายเนี่ยสมมติติดผิดที่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาออกแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรฮะเราไม่เรื่องกฎไอ้พวกระเบียบเลือกตั้งไอ้พวกแบบเนี้ยไม่น่ามีอะไรครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดที่อ๋อโอเคเพราะเขากำลังบอกว่าอันนี้อาจจะเกรงว่าอาจจะไม่สอดคล้องกับระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งไงไม่ต้องห้ามตรงไหนครับต้องห้ามซึ่งโดยปกติจะอนุญาตเฉพาะประกาศของทางราชการเท่านั้นที่อยู่บนบอร์ดนี้แต่นี่มันเหมือนเป็นส่วนตัวคงไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับอ๋อโอเคอันนี้แสดงว่ายังไม่ทราบว่าต้นตอมาจากไหนแล้วเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลไหมฮะว่าสุดท้ายมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวคงจะต้องไปดูครับว่ามันผิดจากอะไรหรืออะไรยังไงโอเคได้ครับพี่ไผ่ไม่น่าใช่เรื่องประเด็นหลักใหญ่ใจความที่ต้องมีปัญหาแล้วครับผมว่าโอเคได้พี่ไผ่เราไม่ได้คุยกันนานเลยนะเป็นไงพื้นที่เป็นไงฮะสั้นๆนิดเดียวฮะก่อนเลือกตั้งวันที่ 8ดีมากครับกระแสเป็นยังไงบ้างของพรรคกล้าทำในพื้นที่ของท่านดีครับเอ๊ะทำไมเงียบๆจังเลยไม่คือดีครับเวลาพอจะให้ผมบอกว่าชนะแน่นอนผมก็ไม่อยากจะบอกไงพี่เอ้ยมั่นใจขนาดนี้ดีกว่าคุณไผ่ 1,000%ครับโอ้ 1,000%นะครับโอเคได้ครับงั้นไม่รบกวนครับขอบคุณมากครับยังไงคุณไผ่ลองไปหาดูข้อมูลหน่อยนะครับว่ามันไปติดป้ายคุณได้ยังไงในนั้นนะครับครับขอบคุณครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมเชิญครับคือกรณีแบบนี้ถ้าเทียบเคียงก็เหมือนกรณีที่มีคลิปในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขาย คือมันก็ต้องนำสืบว่าใครเป็นผู้กระทำแน่นอนโปสเตอร์ตัวนี้อาจจะมีติดตามที่ต่างๆแต่ความผิดมันอยู่ตรงที่ว่าการไปติดตรงนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องแต่ถ้ามาพิสูจน์กันจริงๆใครล่ะที่เป็นคนติดอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือแม้กระทั่งฝ่ายเดียวกันเองที่อาจจะไม่รู้หรืออะไรต่างแต่แน่นอนเจ้าตัวคงไม่ได้ไปติดแน่นอนอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยถูกต้องไหมครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตกลงใครไปติดใช่เพราะว่าเรื่องพูดตรงๆไม่เข้าข้างเขาความผิดตามกฎหมายมันต้องดูองค์ประกอบความผิด
ถูกไหมครับ คือถ้าไม่ใช่เป็นผู้ใดเป็นผู้กระทำที่พิสูจน์ได้ชี้ชัดว่าเป็นคนนั้นหรือมีหลักฐานกล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้คงเอามากล่าวหากันไม่ได้เป็นเช่นนั้นอ่ะโอเคล่าสุดนะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามามีการนำป้ายของคุณไผ่ออกจากบอร์ดแล้วนะนี่คือล่าสุดแล้วนะโอเคชัดเจนจบออกไปนะครับคุณผู้ชมครับเอาละสีสันการเมืองเล็กๆน้อยๆสั้นๆลุงป้อมครับลุงป้อมปรากฏตัวในคลิปกับคุณเอสุปชัยยังไม่เปิดนะฮะอันเนี้ยผมตอนแรกผมเห็นอยู่ผมก็เลยสงสัยนี่ลุงป้อมเหรอลุงป้อมมาเดินกับพี่เอจริงเหรอไม่ใช่ AI ใช่ไหมไม่ใช่ AI ใช่ไหมของจริงใช่ไหมเดี๋ยวมาดูนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับขอมอบของก่อนของดีๆจากผู้สนับสนุนในการของเรานะครับอาจารย์ช้างครับนี่ก่อนเลยนะครับอาจารย์วันวิชิตครับขอบคุณครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับอาจารย์เบียร์ครับขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองครับจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือของดีจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ Seagull Electric นะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรพร้อมชนทุกเมนูเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบบระบายความร้อนได้ดีนะอันนี้แกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ครับมั่นใจปลอดภัยแน่นอนด้วยระบบ Safety Lock นะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานและในมือของผมอันนี้คือแก้วปั่นแบบพกพาครับเอาอ๋อเนี่ยโอเคอันนี้ต้องชาร์จแบตหน่อยนะฮะอาจารย์ครับขออนุญาตครับมอบให้นะครับนี่ครับแก้วปั่นแบบพกพาโอเคนี่ครับพอนะครับอาจารย์เบียร์ขออนุญาตนะครับเปิดได้แล้วฮะผมกดผิดเองโอเคต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับอันนี้คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมอบให้กับแขกรับเชิญของเราท่านละ2 ขวดนะครับขออนุญาตอาจารย์ผมต้องช่วยบลูทูธให้ผมหน่อยนะครับบลูทูธผลิตภัณฑ์ไปถึงอาจารย์เบียร์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆนะครับแอปบ้านๆครับบายแจมจากเครือ JMart Group นะครับเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ JMart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีเลยนะครับและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะครับโหลดแอปบ้านแอปบ้านติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับแอปบ้านๆฮะเดี๋ยวมีตัวอย่างไม่มีนะฮะมีตัวอย่างไหมโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับมอบให้3 ท่านด้วยนะครับอาจารย์ช้างดื่มกาแฟไหม ใช่ครับ จัดนะฮะ ตัวยงอาจารย์มนุชิตนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์เบียร์ไลฟ์บ่อยวันละ7 ชั่วโมงต้องโดนหน่อยนะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ และเรามาต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ BrainTech Tri-Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อนะก็ใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับเรามี 2 ขนาดให้ด้วยกัน 14 นิ้วกับ 16 นิ้วในรายการที่เราโชว์อยู่ตอนนี้ที่อาจารย์ช้างอาจารย์เบียร์อาจารย์มันวิชิตอ่านคอมเมนต์ของทุกท่านได้ตรงนี้หน้าจอแบบสดๆนะครับอันนี้คือ 14 นิ้ว ชัดเจนนะฮะคอมเมนต์ อาจารย์ไปสั่งซื้ออยู่เนี่ยไปสั่งซื้อ เอาละฮะ ใช่เพราะว่าไลฟ์สดมันใช้หลายจอไงเพิ่งไปสั่งซื้อเนี่ยทักเขาชัดเข้าไปตั้งแต่เมื่อคืนอยู่ อ้าวแล้วแอดมินของเรายังไงอ่ะตอบยัง ตอบแล้ว มีคน ตอบแล้ว ยัง ตอบแล้วแต่จะยังไม่ได้อ่านแค่นั้นเองแต่เขาส่งรายละเอียดมาแล้วว่ามี 2 ขนาด อาจารย์ผมบอกให้นะ น่าใช้ 16 นิ้วนี่มันมากนะ ใช่ใช่ ใหญ่มันสะใจมาก เดี๋ยวจะสั่งมา โอ้ มันพกพาได้ด้วย พกพาได้ฮะมันใส่กระเป๋าได้เลย เอาวะอาจารย์ ครับ ถ้าอาจารย์ไลฟ์หรืออาจารย์ทำคอนเทนต์ทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ มือแห้งอ่ะมันต้องโดนครีมทามือนะเขินจังเลยอะขายชนอารมณ์มาทีไหมCHOL ครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับนี่คือครีมทามือนะครับจากชนอารมณ์มาทีนะครับเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมครับแต่เป็นน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับครีมทามือสำหรับสายฟื้นฟูนี่เป็นหนึ่งใน50 SKU ผมมีประมาณ50 กว่า SKU นะครับเราจะเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่ว่านี่เป็นหนึ่งใน SKU ที่เข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายครับส่วนมากลูกค้าของผมเป็นชาวต่างชาติครับเพราะผมขายที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ M Quartier รวมถึง King Power ด้วยนะครับแล้วก็ Paragon สยาม Paragon นะฮะอันเนี้ยเป็นครีมทามือเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยครับเข้าถึงง่ายเราเลยอยากจะแนะนำนะของที่เข้าใจง่ายนะลองใช้ดูครับสำหรับครีมทามือใครที่เป็นสายครีมทามือนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับซึมซับไวนะครับแล้วบำรุงผิวด้วยนะครับเข้าไปที่ Shopee Lazada TikTok รวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL นะครับถ้าท่านเป็นสายอโรมานะฮะก็ลองเข้าไปดูนะครับเปิดใจกันหน่อยนะฮะขอบคุณมากๆนะครับเอาละสีสันหน่อยสีสันการเมืองแบบสั้นๆ ลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปรากฏตัวในคลิปนี้กับคุณเอสุภชัยใช่หรือไม่เปิดสิครับรออะไรขายาวเลยนะครับคือพี่เอสุภชัยขายาวมากลุงป้อมผมขายาวด้วยนะ อาจารย์มันวิชิตแบบง่ายๆเลยการปรากฏตัวของลุงป้อมณช่วงจังหวะนี้มีนัยยะทางการเมืองอย่างไรบ้าง ไม่หรอกครับไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ ผมว่าท่านก็คือหลุดพ้นละก็แล้วคือได้พื้นที่ที่เหมาะสม แล้วผมคิดว่าคนไทย enjoy กับภาพที่ท่านปรากฏอย่างนี้ในฐานะไปเยี่ยมไปเยือนร้านอาหารต่างๆ ไปรีวิวให้ผมคิดว่าแล้วก็มาเซลฟี่ถ่ายรูปคือแกเป็นคนน่ารักนะครับนะพลเอกประวิตรเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นผู้ชายที่ทำกับข้าวเองเข้าครัวชอบพบปะกับผู้คนเนี่ยนะครับผมคิดว่าในวัยปัจฉิมวัยหรือการหลุดพ้นจากแรงกดดันทางการเมืองเนี่ยผมว่าอะไรที่คนชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็จะมองข้ามไปตรงนั้นละแล้วจะเปิดใจต้อนรับกับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสังคมไทยมันน่าอยู่ตรงนี้เชื่อไหมว่าวันนี้ถ้าแกไปเดินตามตลาดเนี่ยคนที่ไม่ได้เลือกแกเลยหรือไม่ได้เลือกพรรคหรืออาจจะวิพากษ์วิจารณ์จะเดินมาโผล่มาถ่ายรูปมาทักทายผมว่านี่คือความสุขของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะผมคิดว่านี่คือแบบเป็นบทที่เอาละยังมีความห่วงใยพรรคพลังประชารัฐหรือไม่แน่นอนก็คงยังประคับประคองไปได้นะครับไปถึงประคับประคองในความเป็นพรรคนะยังอยู่แต่ตัวเลขสสเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาว่ากัน ครับ แล้วค่อยมาว่ากันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งในวันที่8กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับพอดีนิดเดียวสั้นๆน้องโซจูของผมนะครับก็ลงพื้นที่ย่านอโศกนี่แหละครับที่อยู่ GMM แถวนี้นะฮะช่องวันของเรานี่นะครับก็ไปสำรวจเสียงสะท้อนจากประชาชนคนทั่วไปนะครับหลากหลายกลุ่ม
หลากหลายช่วงอายุนะครับเกี่ยวกับการลงประชามติแก้รัฐธรรมนูญในวันที่ 8 ที่ถึงนี้นะครับมาลองฟังกันดูนะฮะว่าพ่อแม่พี่น้องว่ากันอย่างไรเชิญครับ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ในการลงประชามติแก้รัฐธรรมนูญคุณเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเพราะเหตุผลอะไรครับเห็นชอบค่ะเพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะเห็นชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าในใช้ชีวิตที่ผ่านมาเกือบ20 ปีก็ยังไม่เห็นว่าคุณภาพชีวิตเราจะดีก็อยากให้มันมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะส่วนตัวนะครับก็คือว่าผมจะกาเห็นชอบนะครับเห็นชอบ เพราะว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะเพื่อบ้านเมืองนะเปลี่ยนได้แล้วภาคประชาชนทำหากินเนี่ยมันจะตายแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วอันนี้สะท้อนนะครับพี่น้องสะท้อนจากภาคประชาชนทำหากินนะฮะนี่ผมนี่ลากย่าลากแก้วที่สุดแล้วนะครับอะไรเปลี่ยนลูกเปลี่ยนไปทางที่ดีห้ามคดโกงก็พอเนี่ยแค่นี้เองเปลี่ยนไปทางที่ดีทำเลยสนับสนุนเห็นด้วยอย่างยิ่งไม่เห็นชอบค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 60 น่ะมันถูกประชามติไปรอบหนึ่งแล้วว่าเห็นชอบในเรื่องของการร่างเนาะแล้วก็จนประกาศใช้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่เห็นชอบเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไว้สำหรับนักการเมืองที่ไม่มีโทษที่เหมือนกับว่าไม่มีวันหมดอายุอ่ะยังไม่เห็นชอบครับเพราะว่าคิดว่ายังไม่มีปัญหามากมายถึงขั้นที่จะต้องเสียเงินมาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันน่าจะต้องเสียเงินอีกเยอะและเราก็ไม่รู้ว่าแก้ไปแล้วนี่การลงรายละเอียดที่ชัดเจนว่าได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ยังไม่ชัดเจนครับผมเห็นชอบครับผมเพราะว่าถ้าแก้ตัวของรัฐธรรมนูญนะครับมันจะได้แก้ในเรื่องของโครงสร้างด้วยไม่ใช่แค่ประชานิยมเพียงอย่างเดียวเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมันโครงสร้างค่อนข้างบิดเบี้ยวพอสมควรดังนั้นถ้าแก้ที่โครงสร้างเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนอื่นๆเนี่ยดีต่อไปได้เรื่อยๆเป็นการวางโครงสร้างรากฐานที่ดีให้กับประเทศของเราครับผมก็เป็นความคิดเห็นนะครับบางส่วนเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เรามาร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศนะครับด้วยปากกาของท่านเดินเข้าไปอย่าลืมนะครับ3 ใบนะฮะสสเขตบัญชีรายชื่อก็คือเลือกพรรคนะฮะแล้วก็เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเรื่องของรัฐธรรมนูญแก้ไขหรือไม่แก้ไขอะไรก็ว่าไป3 ใบเนาะและที่เขาบอกว่าลงทะเบียนเพื่อที่จะเลือกสสอยู่ที่หนึ่งไปมาไอ้ลงประชามติไปโผล่อีกที่หนึ่งตรวจดูดีๆนะครับเพราะมันมีคนที่เป็นอย่างนั้นอยู่นะมันแยกที่นะฮะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับอย่างพี่ฮาร์ดเนี่ยเบิร์กฮาร์ดพี่ฮาร์ดสุทธิพงศ์บอกว่าห่างกัน500 เมตรเลยนะฮะบริหารเวลาท่านให้ดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวคงได้ติดตามกันต่อว่าการเลือกตั้งผลออกมาเป็นอย่างไรอาจารย์ช้างทิ้งท้ายในมุมของอาจารย์ช้างครับเชิญครับก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับด้วยความเป็นกลางทางการเมืองก็ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยนะครับเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่อย่าเกรงใจเงินที่เขาจ่ายนะครับอาจารย์วรวิชิตครับก็โอกาสมาอยู่ในมือของท่านผู้ชมแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงหน้าที่หรือสิทธิพลเมืองครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสจะได้เลือกคนที่คิดว่าจะมาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงมารักษาผลประโยชน์ให้กับทุกคนให้กับคนไทยผมคิดว่าวันที่ 8 เป็นวันสำคัญไม่อยากให้นอนหลับพักสิทธิ์ของตัวเองออกมากันเยอะๆครับครับอาจารย์เบียร์ครับก็ฝากให้ทุกคนมีสติสัมปชัญญะเนาะในการที่จะเลือกรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเข้าไปบริหารประเทศไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามก็ฝากสติเยอะๆไม่งั้นถ้าไม่มีสติสตังค์เราก็ไม่มีใช้เหมือนเดิมนะเพราะนั้นสุดท้ายแล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งสติฟังด้วยดีเนาะฟังให้ดีๆนโยบายใครเป็นอะไรยังไงการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นยังไงเราก็ควรจะละเว้นสิ่งเหล่านั้นไว้เราเห็นความชั่วชัดเจนก็ต้องยิ่งรีบถีบในการทำความชั่วเหล่านั้นออกไปนั้นก็ฝากให้ทุกคนมีเมตตาต่อการละกันในการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นเพียงการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเนาะให้ประเทศชาติบ้านเมืองดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้องกลับมาแก้ไขแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองให้ดีในปัจจุบันชนะเช่นเดียวกันก็ฝากทุกคนด้วยเนาะขอบคุณครับมาดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเราถามท่านว่า8 กุมภาพันธ์นี้คุณตัดสินใจได้หรือยังว่าเลือกใครนะครับตัดสินใจได้แล้วอยู่ที่ 91% ยังไม่ได้ตัดสินใจอยู่ที่หรือตัดสินใจยังไม่ได้นะครับก็คือ 9% นะฮะโหวตก็ลงมาเกือบ 7,000 โหวตขอบคุณมากๆครับสำหรับการโหวตวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์อีก2 วันครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ